หาเศรษฐีระดับโลกวอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวเอาไว้ว่าจงพัฒนาตัวเองเพราะตัวคุณคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของตัวคุณเองไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการพัฒนาตนเองเมื่อคุณพยายามพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จงตั้งใจเรียนรู้จากหนังสือทั้ง7เล่มนี้เพื่อที่คุณจะได้เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของตัวเองเพื่อที่คุณจะทำสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ด้วย2 มือของคุณเองมีใครคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตไม่อาจแก้ไขอะไรได้แต่ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ตอนนี้มันจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองจงไล่ตามความฝันของคุณเพราะคุณคือเจ้าของชีวิตที่แท้จริงคุณจะต้องตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองคุณต้องชัดเจนในตัวเองคุณต้องหัดเดินด้วยเท้าของตัวเองแม้ว่าครั้งแรกอาจรู้สึกไม่มั่นคงและโดดเดี่ยวแต่จงหัดก้าวเดินด้วยเท้าของคุณไปเรื่อยๆจงค้นหาพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองจงสร้างโลกใหม่ขึ้นด้วย2 มือของคุณเองสวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดเขียนโดยอาจารย์คิมรันโดถ้าใครฟังสรุปหนังสือเล่มนี้จบแล้วรู้สึกเหมือนโดนแทงใจดำให้คุณรู้ไว้เลยว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่เรื่องราวแบบนี้ยังทำให้คุณเจ็บแปลบได้เพราะมันหมายความว่าคุณยังไม่ชินชาไปกับชีวิตสักทีเดียว บางครั้งคุณอาจกำลังหลงทางไปสู่กระแสสังคมบางครั้งคุณอาจกำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและสับสนกับชีวิตของตัวเองหรือบางครั้งคุณอาจกำลังรู้สึกผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนังสือเล่มนี้คือเพื่อนคนหนึ่งที่เข้าใจคุณแด่เธอหนุ่มสาวผู้ยืนเผชิญหน้ากับอนาคตเพียงลำพังหากเปรียบชีวิตเป็นดั่งจิ๊กซอว์ช่วงหนึ่งที่ต่อยากที่สุดก็คงเป็นชีวิตในช่วงวัยรุ่นเพราะมันเป็นช่วงแห่งการค้นหาตัวเองที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหนแต่ทว่ามันก็เป็นช่วงที่สนุกและท้าทายที่สุดในชีวิตเช่นกันแต่ไม่ว่าจิ๊กซอว์ชีวิตของคุณในตอนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้ก็ขอเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆอีกชิ้นที่หลายคนกำลังหาอยู่ขอให้จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆนี้ได้ต่อภาพชีวิตของคุณให้สวยงามและชัดเจนขึ้นเพราะคนหนุ่มสาวมักถูกแทรกแซงทำให้ไขว้เขวได้ง่ายผู้เขียนจึงอยากโอบกอดพวกคุณที่กำลังเจ็บปวดเอาไว้อยากกระตุ้นพวกคุณด้วยภาษาที่อบอุ่นและเรื่องราวที่จริงใจเพื่อให้ทุกคนสามารถดำเนินชีวิตผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสนุกสนานแม้วัยรุ่นจะไม่ใช่คนที่กำลังเผชิญหน้ากับวัย30แต่ส่วนใหญ่ต่างก็หวาดกลัวต่อความรวดเร็วของเวลาถ้าคิดดูให้ดีจะพบว่าความปรารถนาของพวกเราล้วนเป็นเรื่องฉาบฉวยไม่ว่าจะอยากประสบความสำเร็จเร็วๆอยากได้งานดีๆและไม่แน่ว่าตัวคุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็อาจหวั่นไหวอยู่ลึกๆว่าอายุขนาดนี้แล้วแต่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยถ้าหากกำหนดชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายมีค่าเท่ากับ24ชั่วโมงตอนนี้ชีวิตของคุณน่าจะตรงกับเวลาใดผู้เขียนเทียบอายุของคนเรา80ปีเท่ากับ24ชั่วโมงหรือ 1,440 นาทีพอคิดออกมาแล้วทุก1ปีจะมีค่าเท่ากับ18นาทีถ้าตอนนี้คุณอายุ20ปีก็ยินดีด้วยที่คุณยังมีเวลาเหลืออีกมากที่จะตามหาความฝันแล้วทำมันให้กลายเป็นจริงถ้าตอนนี้คุณอายุ20ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่6โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีถ้าตอนนี้คุณอายุ30ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่9โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาของการทำงาน
ถ้าตอนนี้คุณอายุ40ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่เที่ยงตรงซึ่งเป็นช่วงเวลาพักสั้นๆที่มีค่าก่อนกลับไปสู่ชีวิตอีกครั้งถ้าตอนนี้คุณอายุ60ปีนาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่6โมงเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานและสามารถมองเห็นพระอาทิตย์อัสดงแต่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่านาฬิกาชีวิตของคุณจะอยู่ที่เวลาไหนลองคิดทบทวนแล้วถามตัวเองว่าคุณเดินไปถูกทางหรือเปล่าในช่วงชีวิตหนึ่งไม่มีช่วงอายุใดที่เร็วเกินไปหรือสายเกินแก้ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างมันสายเกินไปไม่ได้เกิดขึ้นจากความจริงแต่เป็นผลมาจากภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเองดังนั้นจึงไม่ควรหาข้ออ้างล้มเลิกความตั้งใจตอนนี้ไม่มีอะไรสายเกินไปเพราะชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอจงไล่ตามความปรารถนาของคุณความปรารถนาของใครคนหนึ่งอาจไม่ใช่บรรทัดฐานของโลกแต่เป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าความภูมิใจและความท้าทายให้ชีวิตตนเองดำรงอยู่ได้คนที่ตัดสินใจอย่างโง่เขลาที่จะเป็นในสิ่งที่ยากลำบากในวันนี้ไม่แน่ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะประสบความสำเร็จเหนือใครๆเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่ออนาคตเพื่อความฝันและความปรารถนาสตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวเอาไว้ว่าผมไม่ได้ทำงานเพราะปรารถนาเงินแต่ผมทำงานเพราะปรารถนาที่จะทำงานผมจึงหาเงินได้มากมายในตอนนี้มีใครกำลังรู้สึกท้อแท้อยู่ไหมคุณกำลังท้อแท้อยู่หรือเปล่าในขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเริ่มทยอยประสบความสำเร็จกันแล้วมีเพียงคุณเท่านั้นที่ยังดูเลื่อนลอยอยู่ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่าดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูของมันเองตอนนี้อาจยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณมันอาจจะสายเกินไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่นแต่ถ้าฤดูนั้นของคุณมาถึงคุณก็จะผลิบานอย่างงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นเลยดังนั้นในช่วงเวลาที่ต้องรอคอยจงเตรียมตัวให้พร้อมจงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแต่ต้องทำความฝันให้เป็นจริงได้ด้วยจงคิดทบทวนจงถามตัวเองอยู่เสมอว่าฉันต้องการอะไรฉันทำอะไรแล้วมีความสุขฉันทำอะไรได้ดีที่สุดและฉันเป็นใครเมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วจงลงมือทำจงเรียนรู้ผ่านความผิดพลาดเพื่อจะได้ไม่ทำพลาดในเรื่องเดิมซ้ำอีกเป็นครั้งที่สองความผิดพลาดจะทำให้เราได้เรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดการเรียนรู้จากความผิดพลาดจะทำให้เราเติบโตขึ้นทีละเล็กละน้อยการเข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังไม่ใช่เครื่องยืนยันความสำเร็จที่แท้จริงต้องพิจารณาความสุขของตัวเองในการทำงานด้วยการทำงานที่มีความสุขเหมาะกับความสามารถต่างหากที่เป็นหลักประกันความมั่นคงและรายได้ที่แท้จริงบางครั้งเราควรหยุดเดินแล้วย้อนมองตัวเองมันอาจจะทำให้เราค้นพบสาเหตุที่ทำให้ชีวิตล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าจงยอมรับความสำเร็จของคนอื่นแม้ว่าชีวิตตัวเองจะดูเหมือนมีอุปสรรคขวางกั้นจงค้นหาการดำรงอยู่ของตัวเองจากมรสุมที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้พบแล้วค่อยๆเรียนรู้เพื่อเอาชนะมันให้ได้แม้ความทุกข์จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนสิ่งสำคัญไม่ใช่ความโหดร้ายของความทุกข์แต่เป็นสภาพของตัวเราที่เป็นทุกข์เมื่อรู้สึกทุกข์ต้องตระหนักให้ได้ว่าเดี๋ยวเราก็ข้ามผ่านมันไปเองความทุกข์อยู่ในตัวเราจงทำให้ความทุกข์เป็นคำอวยพรสำหรับชีวิตเราสำหรับคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดพ่อแม่ของพวกเขาอาจจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้พร้อมโดยไม่มีโอกาสได้รู้จักความยากลำบากขณะที่เรามีโอกาสได้รับประสบการณ์ที่มีค่านี้เชื่อเถอะว่าประสบการณ์เหล่านี้จะหล่อหลอมให้เราเข้มแข็งขึ้นจงจำเอาไว้ว่าความทุกข์คือพลังของเรากวีชาวเกาหลีคนหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่เรียกว่าความรักปลดปล่อยปีกของนกอย่ากลัวสิ่งรอบข้างสร้างรังเล็กๆขึ้นกลางใจพักปีกที่อ่อนล้าเติมพลังให้เต็มเปี่ยมจงทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าได้อีกครั้งความรักคือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบระหว่างคนสองคนมันเป็นเหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่แช่มช้า
เป็นเหมือนการถ่ายทอดความงดงามของตัวเราไปยังอีกคนอารมณ์ความรักเป็นพลังที่คุกรุ่นของหนุ่มสาวเป็นอารมณ์ที่บริสุทธิ์การมีความรักจะทำให้ได้เรียนรู้ชีวิตความรักเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดซึ่งมนุษย์ควรเก็บเกี่ยวเมื่ออยู่ในวัยหนุ่มสาวจงถามตัวเองให้แน่ใจว่าคนที่คุณรักคือตัวเองหรืออีกฝ่ายจงถามย้ำกับตัวเองอีกครั้งว่าความรักของคุณคือความรักหรือความเห็นแก่ตัวถ้าหากคำตอบที่ได้มีเพียงแค่คุณสิ่งนั้นไม่เรียกว่าความรักจงรักอีกฝ่ายให้มากที่สุดเทียบเท่ากับคุณรักตัวเองถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีความรักเพราะความรักไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวแต่มาจากประสบการณ์ที่เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไม่สามารถถ่ายทอดจากปากคนอื่นได้ต้องมาจากตัวคุณเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นจงมีความรักเพราะความรักเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ควรเก็บเกี่ยวในวัยหนุ่มสาวคนโง่มากมายใช้เวลาไปกับการตัดสินใจและการเตรียมพร้อมแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจำไว้เถอะว่าสิ่งสำคัญที่แท้จริงคือการลงมือทำจงไตร่ตรองตัวเลือกที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบจงสลัดความคิดที่ไร้สาระอย่าเอาแต่คร่ำครวญอยู่เพียงลำพังจงหาข้อมูลที่หลากหลายจงอ่านหนังสือทุกประเภทเพราะการตัดสินใจที่ดีมาจากข้อมูลที่ดีจงพบผู้คนมากมายจงคุยกับผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อนจงเปิดใจเตรียมต้อนรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะมนุษย์ไม่สามารถพึงพอใจสิ่งที่มีได้ตลอดไปสังคมสมัยใหม่เต็มไปด้วยการแข่งขันเต็มรูปแบบถ้าไม่พยายามอย่างต่อเนื่องความสามารถที่เรามีอาจล้าหลังได้ทุกเมื่อถ้าตอนนี้คุณกำลังลำบากให้ก้มหน้ามองคนที่ลำบากมากกว่าคุณแต่ถ้าตอนนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จก็จงเงยหน้ามองคนที่ประสบความสำเร็จการที่เรามุ่งมั่นจริงจังกับอะไรบางอย่างแต่ผ่านไปไม่กี่วันก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปกลางคันไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจว่าจะออกกำลังกายทุกเช้าตั้งใจว่าจะเรียนภาษาอังกฤษวันละเท่านั้นเท่านี้ตั้งใจว่าจะเลิกดื่มเหล้าตั้งใจว่าจะเลิกสูบบุหรี่ลองคิดถึงความตั้งใจที่แน่วแน่ครั้งล่าสุดของคุณดูคุณไม่ได้เพิ่งคิดจะทำมันเป็นครั้งแรกใช่หรือเปล่ามันมักจะเป็นสิ่งที่คุณเคยตั้งใจจะทำในอดีตแต่ก็ต้องล้มเลิกไปกลางคันครั้งแล้วครั้งเล่าสาเหตุที่เราทำไม่ได้เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากหากเราต้องการปรับปรุงพฤติกรรมให้เคยชินเราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองโดยที่เราจะต้องฝึกทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างน้อยที่สุด1เดือนเช่นเดียวกับแบบแผนของชีวิตแท้จริงแล้วมันไม่ใช่การตัดสินใจที่แน่วแน่แต่มันเป็นการฝึกฝนซ้ำๆฝึกฝนบ่อยๆหากยังทำไม่ได้ก็ต้องลองใหม่อีกครั้งสิ่งสำคัญเลยคือห้ามถอดใจและห้ามล้มเลิกเพราะการฝึกพฤติกรรมให้เคยชินนั้นต้องต่อสู้กับจิตใจไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเลิกสูบบุหรี่การเลิกดื่มเหล้าการลดน้ำหนักหรือการออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะแก้ได้ด้วยความตั้งใจแน่วแน่แต่จะต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอการฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอซ้ำๆมันจะทำให้เป้าหมายที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นจริงสำเร็จได้การตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นเพียงการปลอบใจตัวเองเท่านั้นการฝึกฝนต่างๆต้องเริ่มจากวันนี้ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้เราต้องลงมือทำในวันนี้ทีละเล็กละน้อยในยุคสมัยใหม่เราจำเป็นต้องรู้ให้กว้างๆเพื่อจะได้นำมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมผู้คนมากมายอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วๆและดูเหมือนว่าการประสบความสำเร็จตอนอายุยังน้อยคือความหวังสูงสุดที่ทุกคนปรารถนาพวกเราดูนาฬิกากันบ่อยๆเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่ทำก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วแต่เรากลับลืมไปว่าสิ่งที่จำเป็นมากกว่านาฬิกาคือเข็มทิศและสิ่งที่จำเป็นมากกว่าเข็มทิศคือกระจกเราต้องใช้กระจกเพื่อดูตัวเองเสมอว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ความสำเร็จของชีวิต
ไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่เป็นการถักทอชัยชนะขึ้นทุกวันการเฝ้ารอชัยชนะแบบพลิกล็อกหรือรอจุดเปลี่ยนนั้นเป็นการเสียเวลาชีวิตในแต่ละวันไปโดยเปล่าประโยชน์อย่ารอคอยปาฏิหาริย์หรือการพลิกล็อกใดๆในชีวิตแต่ให้ลงมือทำจริงตอนนี้เลยเมื่ออยู่ต่อหน้าปัญหาที่มองไม่เห็นทางแก้จงอย่ากังวลว่าต้องทำอย่างไรแต่จงไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่าวันนี้ฉันสามารถทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ได้บ้างการเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้คนส่วนใหญ่ชอบพูดว่าไม่มีเวลาเพราะมักจะใช้เวลาที่มีค่าไปกับกิจกรรมต่างๆเช่นดูทีวีท่องอินเทอร์เน็ตเที่ยวเตร่สังสรรค์กับเพื่อนผู้เขียนเองก็ยอมรับตัวเองเป็นคนชอบพูดว่าไม่มีเวลาเพราะใช้เวลาไปอย่างไร้ค่าเหมือนกันมีคนเคยพูดไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จใน1วันของเขามี25ชั่วโมงส่วนคนที่ล้มเหลวใน1วันของเขามี23ชั่วโมงมันไม่ใช่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรแต่มันคือจะใช้เวลา24ชั่วโมงใน1วันอย่างไรทุกคนมีโจรขโมยเวลาอยู่ในตัวเองถ้าไม่จับโจรขโมยเวลาให้ได้ก่อนก็เป็นไปได้ยากที่เราจะสามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพจงหยุดใช้เวลาไปอย่างสิ้นเปลืองจงเลิกทำอะไรที่ไร้สาระนอกเหนือจากเวลาแล้วชีวิตของมนุษย์จะเหลืออะไรอีกเวลาเป็นวัตถุดิบของวิญญาณเวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างวันพรุ่งนี้ของคุณขึ้นอยู่กับ24ชั่วโมงของวันนี้เวลาของคุณมีค่ามากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นอย่านำความขี้เกียจมาเป็นข้ออ้างอย่ารั้งรอที่จะทำอย่าเลื่อนเวลาออกไปจงลงมือทำเสียแต่ตอนนี้เพราะถ้าไม่ใช่ตอนนี้คุณอาจไม่ได้ทำตลอดไปการย้อนมองคนที่ประสบความสำเร็จทั้งที่พวกเขาไม่ได้เพรียบพร้อมครอบครัวแตกแยกยากจนพิการทางร่างกายแต่พวกเขาก็ต่อสู้กับโชคชะตาที่แสนโหดร้ายได้อย่างกล้าหาญเรื่องราวของผู้คนเหล่านี้สร้างแรงบันดาลใจได้เสมอศาสนาพุทธยกย่องดอกบัวว่าเป็นดอกไม้ที่สูงส่งเพราะแม้ว่าจะเกิดในโคลนตมแต่ก็สามารถชูช่อพ้นน้ำผลิดอกที่งดงามได้มนุษย์ผู้สิ้นหวังและหมดหนทางหากสามารถกลับมายืนหยัดได้อย่างสง่างามอีกครั้งเขาผู้นั้นก็สูงส่งไม่ต่างจากดอกบัวคุณเคยได้ยินเรื่องราวปรากฏการณ์10,000ชั่วโมงกันหรือเปล่ามันเป็นเรื่องราวความสำเร็จที่เหนือกว่าปกติอาทิเช่นบิลเกตจอมอัจฉริยะอาทิเช่นวงดนตรี The Beatles พวกเขาล้วนประสบความสำเร็จโดยผ่านการฝึกฝนร่วม10,000ชั่วโมงเวลา10,000ชั่วโมงคิดง่ายๆก็คือระยะเวลา10ปีการฝึกที่ใช้ระยะเวลายาวนานขนาดนี้จะช่วยพัฒนาฝีมือให้เก่งกาจเหนือคนอื่นๆแต่สำหรับชีวิตคนธรรมดาอย่างพวกเราการฝึกฝนวันละ1ชั่วโมงตลอดระยะเวลา1ปีจะเท่ากับ365ชั่วโมงก็น่าจะพอเหมาะพอดีแล้วดังนั้นจงอย่าลังเลที่จะใช้หลัก1:1กับความฝันเล็กๆที่คุณเคยวาดเอาไว้อย่ายอมแพ้ที่จะฝึกฝนอย่าล้มเลิกการอดออมเงินการฝึกฝนและการอดออมเงินเป็นการยอมรับความเจ็บปวดในปัจจุบันเพื่อลิ้มรสอนาคตที่หอมหวานการฝึกฝนที่พอเหมาะจะทำให้เรามีความสุขที่พอดีไม่จำเป็นต้องมุทะลุฝึกถึง10,000ชั่วโมงเพราะปาฏิหาริย์คือสิ่งที่สำเร็จได้ทีละเล็กละน้อยคำสอนของพ่อแม่ที่เคยปลูกฝังว่าแค่เรียนเก่งก็พอจะไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกถ้าพูดให้ถูกต้องมหาวิทยาลัยไม่ใช่เส้นชัยแต่คือการออกตัวสู่การแข่งขันอีกครั้งต่างหากความมีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยที่เราเรียนจบอาจมีความสำคัญในตอนสมัครงานแต่ภายหลังเมื่อทำงานจริงระดับความสำคัญจะลดลงจงเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเรียนรู้สิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขคนเก่งที่ทุกบริษัทอยากร่วมงานด้วยคือคนที่สามารถทำให้บริษัทเติบโตขึ้นคุณค่าของงานจะประเมินด้วยตัวเงินไม่ได้แต่ต้องประเมินด้วยกฎเกณฑ์ที่ว่างานนั้นจะทำให้คุณมีชีวิตใกล้เคียงกับสิ่งที่วาดฝันไว้มากน้อยแค่ไหน
อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นทำงานในบริษัทขนาดเล็กเพราะมันจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายบ่อยครั้งที่การทำงานในบริษัทขนาดเล็กทำให้คุณได้ทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของตนเองแม้จะรู้สึกหงุดหงิดและเบื่อหน่ายไปบ้างแต่ท้ายที่สุดคุณจะทำงานเป็นทุกหน้าที่ถ้าคุณฝันอยากทำธุรกิจของตัวเองจงเข้าไปทำงานในบริษัทขนาดเล็กเพื่อเรียนรู้หน้าที่ของประธานรองประธานหน้าที่ของรุ่นพี่ที่ทำงานที่ต้องพบเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆเพื่อจะได้รู้ว่าต่อไปควรเตรียมตัวอย่างไรหลังจากเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะประสบความสำเร็จโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ชีวิตนี้ยาวนานนักสิ่งสำคัญจึงไม่ใช่จะออกเดินทางแบบไหนแต่จะออกเดินทางในชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรต่างหากถึงแม้ในตอนนี้ความปรารถนาอาจจะยังไม่เป็นจริงจงย่ำเท้าในสังคมอย่างอ่อนน้อมจงก้าวไปอย่างช้าๆและจงก้าวไปอย่างมั่นคง3สิ่งที่ต้องเรียนรู้คือความรู้ที่ยิ่งใหญ่ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่และความฝันที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าค่านิยมและการดำเนินชีวิตในสังคมจะเปลี่ยนไปแต่ความห่วงใยของพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เฝ้ามองอนาคตของลูกหัวอกคนเป็นพ่อแม่ก็ยิ่งหวั่นไหวพวกท่านแค่หวังให้ลูกมีงานที่มั่นคงสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ตลอดชีวิตไม่ได้ต้องการให้ลูกประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่อยากให้ลูกล้มเหลวน้อยที่สุดอนาคตของลูกที่ถูกพ่อแม่บงการจึงเหมือนกันหมดพ่อแม่รู้ความกังวลใจในอนาคตของลูกดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเขาจัดการให้เองลูกๆก็แค่ทำตามก็พอมีภาษิตหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนเอาชนะลูกได้แต่สมัยนี้กลับไม่มีลูกคนไหนเอาชนะพ่อแม่ได้แม้ว่าลูกๆจะต้องการอิสระมากเพียงใดแต่เพราะยังต้องขอเงินค่าขนมค่าเทอมจากพ่อแม่จึงไม่สามารถหนีไปไหนได้พ่อแม่ที่มีการศึกษาสูงหรือประสบความสำเร็จทางสังคมเป็นอย่างดีพวกเขาจะยิ่งบงการชีวิตของลูกเนื่องจากมีประสบการณ์และความรู้ที่มากกว่าลูกๆจึงไม่สามารถโต้แย้งได้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจงปล่อยให้ลูกๆตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะพวกเขาคือเจ้าของชีวิตที่แท้จริงจงปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้ผู้เขียนอยากให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดปัญหาเพื่อจะได้เรียนรู้คนเรียนรู้สังคมและเรียนรู้ชีวิตขอให้คุณเป็นผู้ที่มีไฟฝันพุ่งทะยานสู่โลกกว้างกล้าหาญทดลองทำสิ่งต่างๆเพื่อรับการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าจะยังไม่แน่ใจว่าคุณเป็นใครมีเป้าหมายอะไรหรือจะไปที่ไหนแต่ผู้เขียนก็อยากให้คุณรู้สึกท้าทายอยู่เสมออยากให้คุณโอบกอดความปรารถนาที่ร้อนระอุและมีฝันที่งดงามเป็นประกายไปตลอดชีวิตสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าการทำผิดพลาดคือไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นจงลองผิดลองถูกและจงลงมือทำผู้เขียนอยากกลับไปบอกตัวเองในวัย20ว่าวัยรุ่นคือความเจ็บปวดดังนั้นอย่าหวั่นไหวจงยอมรับความทรมานอย่างเข้มแข็งเพราะความเจ็บปวดนี้ในภายหลังจะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ชีวิตของเราโชติช่วงหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้วัยรุ่นทุกคนประคับประคองชีวิตข้ามผ่านวัยที่งดงามไปได้อย่างกล้าหาญขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด คุณคิดว่ามันจะดีแค่ไหนหากคุณสามารถกำจัดนิสัยแย่ๆออกไปจากชีวิตแล้วสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาด้วยตัวเองได้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่างดูเหมือนจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรคุณสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้เพียงแค่คุณไม่หยุดทำคุณจะสร้างธุรกิจที่ให้ผลอันน่าทึ่งได้ ถ้าคุณไม่หยุดทำงาน คุณจะมีรูปร่างที่สวยงามน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเข้าคอร์สออกกำลังกาย คุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้อย่างน่าทึ่ง
ถ้าคุณไม่หยุดเก็บออมคุณจะสร้างมิตรภาพได้อย่างน่าทึ่งถ้าคุณไม่หยุดใส่ใจห่วงใยคนอื่นนี่คือพลังของการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ส่งผลลัพธ์อย่างน่าทึ่งหนังสือเล่มนี้จะเป็นแสงส่องทางพาคุณออกจากนิสัยที่ไม่ดีและสร้างนิสัยใหม่ให้ดีกว่าเดิม เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างถาวรหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Atomic Habits เขียนโดยเจมส์เคลียร์หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันและเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นตลอดไปขอให้คุณฟังจนจบคลิปเพราะมันจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันโดยเฉพาะวิธีที่คุณจะเริ่มใช้หนังสือเล่มนี้กับนิสัยของคุณเองหวังว่าคลิปนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับคุณได้ ตอนนี้ขอให้คุณลองจินตนาการถึงภาพเครื่องบินกำลังบินขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณกำลังออกเดินทางจากนิวยอร์กไปยังลอสแองเจลิสแต่ถ้าว่าก่อนที่เครื่องจะขึ้นนั้น มีใครบางคนปรับระนาบการบินผิดเพียงเล็กน้อยประมาณ3องศา และเครื่องบินก็ยังบินไปตามปกติ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือจุดหมายปลายทาง เพราะมันจะกลายเป็นติหัวหน้าในเม็กซิโกไม่ใช่ลอสแองเจลิส เช่นเดียวกันกับนิสัยของคุณ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กๆน้อยๆในนิสัยของคุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้อย่างน่าทึ่งและไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของตัวคุณเองพลังของ Atomic Habit นั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่จะนำชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การปรับปรุงเพียง 1% คือการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าทำซ้ำๆและทำบ่อยๆมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เพราะ 1% ที่ดีขึ้นทุกวันเป็นเวลา 1 ปีจะดีขึ้นเกือบ 38 เท่าและ 1% ที่แย่ลงทุกวันเป็นเวลา 1 ปีอาจส่งผลเสียในรูปแบบของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสิทธิภาพทักษะและความสัมพันธ์ของคุณ ความสำเร็จนั้นเป็นผลมาจากนิสัยประจำวันของคุณไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงครั้งเดียวในชีวิตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ทันสังเกตเห็นสามารถสร้างความสำเร็จให้คุณได้สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวและกลับไปสู่กิจวัตรเดิมๆก็คือการใช้ความพยายามอย่างมากแต่แทบไม่เห็นผลลัพธ์เลยผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดนั้น ต้องอาศัยกระบวนการและใช้ความอดทน คุณต้องเลิกโฟกัสที่เป้าหมาย แต่คุณต้องไปโฟกัสที่ระบบแทน เป้าหมายคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ แต่ระบบคือกระบวนการที่จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ คนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนั้นต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน แต่ภายใต้เป้าหมายเดียวกัน มันก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเป้าหมายเป็นเพียงการกำหนดทิศทาง แต่ระบบต่างหากคือสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกัน ปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนนิสัยและเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ทำนิสัยแย่ๆเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลานานนั้นไม่ใช่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพราะมีระบบที่ไม่ถูกต้องสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างหากกิจวัตรและพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำกันทุกวันมันสามารถสร้างผลลัพธ์เชิงบวกเพิ่มมากขึ้นมันก็เหมือนกับอะตอมที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของโมเลกุลนิสัยเองก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัยคุณต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมีทั้งหมด3ชั้นดังนี้ ชั้นที่1คือการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ซึ่งก็คือสิ่งที่คุณได้รับ ชั้นที่2คือกำลังเปลี่ยนแปลงกระบวนการซึ่งก็คือสิ่งที่คุณทำและชั้นที่3คือกำลังเปลี่ยนตัวตนของคุณซึ่งก็คือคนที่คุณอยากจะเป็น หากตอนนี้คุณเป็นคนติดบุหรี่แต่คุณต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่ เมื่อมีคนยื่นบุหรี่ให้คุณ คุณจะต้องตอบว่าไม่ละขอบคุณ ผมไม่ใช่คนสูบบุหรี่เพราะการตอบว่าคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่มันคือการระบุตัวตนที่คุณอยากจะเป็นซึ่งก็คือคนที่ไม่สูบบุหรี่มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการหลุดออกจากตัวตนเดิม
บ่งบอกว่าปัจจุบันคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่อีกต่อไปคนเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองได้เสมอคุณสามารถเลือกตัวตนในแบบที่คุณอยากจะเป็นเพื่อกลายเป็นคนในแบบที่คุณปรารถนาได้พวกเรามาดูกฎ4ข้อซึ่งเป็นกฎง่ายๆที่จะช่วยเสริมสร้างนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นและกำจัดนิสัยที่ไม่ดีให้ออกไปกฎข้อที่1ทำให้เห็นชัดเจนนิสัยส่วนใหญ่ของคุณจะเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำยิ่งนิสัยเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีสติกับมันน้อยลงเท่านั้นความล้มเหลวหลายอย่างมักเกิดจากความไร้สติไม่รู้ตัวเองถ้าคุณอยากมีสติในการแสดงพฤติกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้นคุณต้องเริ่มต้นจากการประเมินนิสัยของตัวเองด้วยการจดพฤติกรรมประจำวันทั้งหมดของคุณไว้ในตารางสรุปพฤติกรรมตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนจากนั้นให้จัดประเภทนิสัยแต่ละอย่างว่าเป็นนิสัยที่ดีนิสัยที่ไม่ดีหรือนิสัยที่เป็นกลางในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของตัวเองจากนั้นก็เริ่มต้นสร้างนิสัยดีๆให้เกิดขึ้นโดยการทำให้มันชัดเจนด้วยการระบุเวลาสถานที่และระบุเจตนาของคุณอย่างชัดเจนตัวอย่างเช่นถ้าคุณต้องการสร้างนิสัยการอ่านหนังสือคุณต้องกำหนดแผนการที่ชัดเจนให้ตัวเองดังต่อไปนี้ฉันจะอ่านหนังสือวันละ15นาทีเวลา6โมงเช้าในห้องนอนวิธีสร้างนิสัยที่ผู้เขียนแนะนำเพิ่มเติมในข้อนี้คือการสร้างนิสัยด้วยการซ้อนนิสัยการซ้อนนิสัยคือการผูกนิสัยที่ต้องการเข้ากับนิสัยที่มีอยู่ที่เป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวันหลังจากทำนิสัยปัจจุบันให้สร้างนิสัยใหม่ที่ดีเพิ่มด้วยตัวอย่างเช่นหลังแปรงฟันฉันจะยืดเส้นยืดสาย5นาทีหรือหลังจากแปรงฟันฉันจะทำสมาธิเป็นเวลา10นาทีการทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอทำซ้ำๆทำบ่อยๆจะทำให้การสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆอยู่ได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้คุณยังกำหนดพฤติกรรมได้ดีขึ้นด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมคนส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมมากกว่าความมุ่งมั่นหรือแรงจูงใจมันเป็นเรื่องยากที่จะติดนิสัยเชิงบวกในสภาพแวดล้อมเชิงลบเพราะสิ่งแวดล้อมคือมือที่มองไม่เห็นมันจะกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์หากคุณอยากสร้างนิสัยใหม่คุณต้องกำหนดและออกแบบพื้นที่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ทำงานคุณต้องทำให้เป็นแบบนี้1ทำให้มองเห็นสร้างนิสัยที่ดีด้วยการทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นเช่นหากคุณต้องการดื่มน้ำมากขึ้นคุณต้องวางขวดน้ำรอบๆบ้านในห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องทำงานวางไว้ทุกที่ที่คุณมองเห็นเมื่อคุณกระหายคุณจะได้ยกดื่มได้ทันที2หลีกเลี่ยงนิสัยที่ไม่ดีด้วยการทำให้มองไม่เห็นหากคุณพยายามกำจัดนิสัยที่ไม่ดีวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือการทำให้มองไม่เห็นจงกำจัดมันออกจากสภาพแวดล้อมของคุณหากคุณกำลังพยายามลดน้ำหนักคุณต้องวางอาหารขยะให้พ้นสายตาหรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลยหากคุณต้องการลดปริมาณการดื่มเบียร์หรือน้ำอัดลมคุณก็ต้องไม่มีสต๊อกไว้ในตู้เย็นหรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลยเพราะถ้าคุณไม่เห็นหรือถ้ามันไม่มีคุณก็จะไม่กินกฎข้อที่2ทำให้หน้าดึงดูดเมื่อเราคาดว่าจะได้รับรางวัลเราก็จะลงมือทำยิ่งการกระทำนั้นให้รางวัลได้มากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นขั้นตอนในการสร้างนิสัยที่ดีคือการทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นระดับแรงจูงใจของคนเราได้รับผลกระทบมาจากโดปามีนซึ่งเป็นฮอร์โมนและสารสื่อประสาทโดปามีนมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจความจำการเรียนรู้การลงโทษตลอดจนการเคลื่อนไหวโดยสมัครใจการใช้โซเชียลมีเดีย
การกินอาหารขยะและการใช้ยาล้วนเกี่ยวข้องกับโดปามีนในระดับสูงซึ่งก่อให้เกิดเป็นนิสัยฮอร์โมนโดปามีนไม่ได้หลั่งออกมาเวลาที่มีความสุขเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเมื่อมีความรู้สึกคาดหวังด้วยบางครั้งการคาดหวังถึงการไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนก็ดีกว่าการได้ไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนจริงๆการทำให้นิสัยน่าดึงดูดใจนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะความคาดหวังจากประสบการณ์ที่คุ้มค่ามันจะผลักดันให้ลงมือทำคุณสามารถใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจสร้างนิสัยได้กระบวนการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจมันจะทำให้นิสัยน่าดึงดูดยิ่งขึ้นคุณสามารถทำได้โดยการรวมนิสัยที่คุณอยากทำเข้ากับนิสัยที่คุณต้องทำตัวอย่างเช่นถ้าคุณชอบดู Netflix หรือถ้าคุณชอบฟังเพลงคุณอาจรวมการดู Netflix เข้ากับการออกกำลังกายหรือคุณอาจฟังเพลงไปพร้อมๆกับการออกกำลังกายได้แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจที่จะออกกำลังกายแต่คุณจะถูกบังคับให้ทำเพราะจะได้ทำอย่างอื่นที่คุณชอบจริงๆการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามอิทธิพลของกลุ่มคุณจะได้รับอิทธิพลจากผู้คนที่ใกล้ชิดกับคุณมากที่สุดหากคุณกำลังพยายามสร้างนิสัยใหม่ด้วยการออกกำลังกายเพราะต้องการมีรูปร่างที่ดีขึ้นคุณก็ต้องแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่มีรูปร่างดีหากต้องการอ่านหนังสือมากขึ้นก็ให้เข้าร่วมกับชมรมอ่านหนังสือคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงนิสัยให้เข้ากับประสบการณ์เชิงบวกเพื่อเน้นถึงประโยชน์ของพฤติกรรมแทนที่จะเป็นข้อเสียคุณสามารถตั้งโปรแกรมความคิดของคุณใหม่ได้อย่างรวดเร็วและทำให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นการเข้าฟิตเนสจะทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่อ่อนเพลียการทำความสะอาดบ้านจะทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยทำให้สบายใจการออมเงินจะทำให้มีอิสรภาพทางการเงินในอนาคตการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในกรอบความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณที่มีต่อนิสัยหรือสถานการณ์บางอย่างได้ในทางกลับกันหากคุณต้องการเลิกนิสัยที่ไม่ดีคุณก็แค่ทำให้นิสัยนั้นไม่น่าสนใจอีกต่อไปกฎข้อที่3ทำให้เป็นเรื่องง่ายพฤติกรรมจะกลายเป็นอัตโนมัติมากขึ้นเมื่อมีการทำซ้ำๆเมื่อคุณทำกิจกรรมซ้ำๆสมองของคุณจะเปลี่ยนไปมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนานมาแล้วที่นักประสาทวิทยาเจาะลึกถึงกระบวนการสร้างนิสัยพบว่าเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างนิสัยคือการทำซ้ำๆและทำบ่อยๆการที่คนเราจะทำซ้ำๆและทำบ่อยๆได้นั้นมันจะต้องทำได้ง่ายและสะดวกเพราะถ้ายิ่งทำยากยิ่งต้องพยายามมากเท่าไรโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการออกกำลังกายแต่ถ้าคุณต้องใช้เวลาเดินทางไปยิมถึง20นาทีมันก็มีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ไปออกกำลังกายแต่ถ้าหากว่ายิมนั้นตั้งอยู่บนเส้นทางไปทำงานโอกาสที่คุณจะออกกำลังกายมันก็จะง่ายขึ้นอีกวิธีที่คุณสามารถทำให้มันง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นคือการจัดเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเพื่อที่คุณจะได้ตื่นมาออกกำลังกายในตอนเช้าผู้เขียนได้แนะนำวิธีหยุดผลัดวันประกันพรุ่งด้วยการใช้กฎ2นาทีการใช้กฎนี้มันสามารถช่วยให้คุณสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆซึ่งจะนำไปสู่แรงกระตุ้นนิสัยและความสำเร็จในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้แค่เริ่มต้นให้ง่ายเข้าไว้เพราะการทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลยการวิ่งมาราธอนจะกลายเป็นการสวมรองเท้าและยืดเหยียดเป็นเวลา2นาทีการอ่าน1ชั่วโมงต่อวันจะกลายเป็นการอ่าน1หน้าต่อวันการทำน้อยกว่าที่คาดหวังแต่ทำให้ได้ทุกวันทำซ้ำๆและทำบ่อยๆคุณต้องทำให้มันง่ายเข้าไว้เพื่อที่คุณจะได้ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัยจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไปหลังจากที่คุณเชี่ยวชาญนิสัย2นาทีแล้วคุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ในทางกลับกันถ้าหากคุณต้องการกำจัดนิสัยไม่ดีให้ออกไปคุณต้องทำให้มันยากขึ้น
คุณต้องคิดหาวิธีสร้างกำแพงกั้นความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับนิสัยแย่ๆเพื่อทำให้มันมีอุปสรรคมาขัดขวางมากที่สุดและทำยากมากที่สุดเช่นถ้าหากต้องการดูทีวีน้อยลงก็ให้ถอดปลั๊กทีวีหลังจากใช้งานแต่ละครั้งและวางรีโมทไว้ในตำแหน่งที่หยิบใช้งานได้ยากถ้าคุณมีนิสัยไม่ดีในการใช้จ่ายโดยพละการเวลาไปซื้อของให้คุณทิ้งบัตรเครดิตไว้ใต้เบาะรถคุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้นิสัยแย่ๆของคุณมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงและไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปกฎข้อที่สี่ทำให้น่าพึงพอใจความรู้สึกพอใจคือข้อความที่ถูกส่งไปยังสมองว่ามันรู้สึกดีมันจะทำซ้ำเพราะทำแล้วมีความสุขสมองของคุณจะเรียนรู้ว่าพฤติกรรมนั้นควรค่าแก่การจดจำและทำซ้ำสิ่งที่ได้รับรางวัลในทันทีจะถูกทำซ้ำสิ่งที่ถูกลงโทษในทันทีจะถูกหลีกเลี่ยงเราทุกคนต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตแต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจคนส่วนมากมักจะเลือกทำเพื่อความสุขในตอนนี้เสมอทั้งที่คุณอยากหุ่นดีขึ้นอยากรวยขึ้นและอยากมีความสุขมากขึ้นแต่คุณกลับเลือกทำเพื่อตัวเองในปัจจุบันคุณไม่ยอมให้ตัวเองอดเปรี้ยวไว้กินหวานข่าวดีก็คือคุณสามารถฝึกฝนตัวเองได้วิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนตัวเองก็คือการให้รางวัลเพื่อสร้างความพึงพอใจเล็กๆน้อยๆสำหรับพฤติกรรมของตัวเองที่ส่งผลดีในอนาคตระยะยาวการให้บทลงโทษเล็กๆน้อยๆในทันทีสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ได้ส่งผลดีต่ออนาคตของคุณต้องฝึกนิสัยเหล่านี้ให้มีความต่อเนื่องและสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกก็คือการรู้สึกรับรู้ได้ถึงความสำเร็จแม้จะในเรื่องเล็กน้อยก็ตามเพราะการรู้สึกถึงความสำเร็จเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าความพยายามของคุณให้ผลตอบแทนแล้วและสิ่งที่คุณทำนั้นคุ้มค่าที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปจงจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเลือกรางวัลระยะสั้นเพราะมันจะช่วยเสริมแรงนิสัยใหม่ของคุณให้เกิดขึ้นซ้ำๆและบ่อยๆกฎ3ข้อแรกคือการทำให้เห็นชัดเจนทำให้น่าดึงดูดและทำให้เป็นเรื่องง่ายเป็นวิธีการเพิ่มโอกาสให้คุณทำจนเป็นนิสัยแต่การทำให้น่าพึงพอใจในกฎข้อสุดท้ายนี้เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณทำนิสัยดีๆซ้ำอีกครั้งต่อไปในอนาคตการอ่านหนังสือการฟังพอดแคสต์คือการเรียนรู้แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการนำไปใช้กับชีวิตของคุณจริงๆดังนั้นหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะนำไปสร้างระบบนิสัยของคุณได้อย่างไรแนวทางของคุณและคนอื่นอาจแตกต่างกันหรืออาจมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกันแต่ทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้สำหรับตัวเราเองก็มีนิสัยที่ต้องการพัฒนาคือการออกกำลังกายการนั่งสมาธิสวดมนต์และการอ่านที่สม่ำเสมอมากขึ้นส่วนนิสัยแย่ๆที่เราต้องการจะกำจัดออกไปก็คือการดูซีรีส์และใช้งานโซเชียลมีเดียมากเกินไปสิ่งแรกที่เราทำเลยก็คือทำตารางสรุปนิสัยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนมันทำให้เรามองเห็นว่ามีหลายอย่างเลยที่เราต้องเลิกทำให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการซ้อนนิสัยในหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราสามารถสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆขึ้นมาได้ท้ายที่สุดแล้วหากคุณอยากสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาใหม่คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ทำให้มันเห็นชัดเจนทำให้มันน่าดึงดูดใจและทำให้มันน่าพึงพอใจในทางตรงกันข้ามนิสัยที่คุณต้องการกำจัดมันออกไปคุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากเข้าไว้ทำให้มันมองไม่เห็นทำให้มันไม่น่าดึงดูดและทำให้มันไม่น่าพึงพอใจนิสัยของเราที่ว่ามาข้างต้นนั้นเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแต่มันขาดความสม่ำเสมอเราจึงนำสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ขั้นตอนแรกคือการทำให้มันชัดเจนขึ้นเราจะออกกำลังกายตอน3 ทุ่มในห้องนั่งเล่นเราพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะออกแบบสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อนิสัยนี้เราหยิบชุดดัมบ์เบลออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจนที่สุดซึ่งนั่นก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับทีวีมากที่สุดเราติดตามช่องยูทูบการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอีก2 ช่อง
จากนั้นเราก็เพิ่มโดปามีนและแรงจูงใจเรารวมการออกกำลังกายเข้ากับการฟังพอดแคสต์หรือฟังเพลงที่เราชื่นชอบเราจะคอยบอกตัวเองซ้ำๆในขณะที่กำลังออกกำลังกายว่าเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาไว้ที่บ้านเป้าหมายของเราคือห้ามหนักเกิน60กิโลกรัมการชั่งน้ำหนักทุกวันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจให้เราออกกำลังกายทุกวันสำหรับการสวดมนต์และนั่งสมาธินั้นเราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการต่อยอดหลังจากที่เราออกกำลังกายเราก็จะอาบน้ำหลังจากที่เราอาบน้ำเราก็จะสวดมนต์และหลังจากที่เราสวดมนต์เราก็จะนั่งสมาธิสำหรับการสร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอนั้นเราตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านหนังสือให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1เล่มเราทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนขึ้นด้วยการวางหนังสือไว้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องทำงานหรือแม้แต่ในรถแม้บางครั้งที่เรารู้สึกไม่อยากอ่านหนังสือเราก็ทำให้มันน่าดึงดูดและทำให้มันง่ายในการหยิบมาอ่านได้ตลอดเวลาสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในช่วงวันหยุดคือการนั่งจิบกาแฟและอ่านหนังสือที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านมันช่างเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบในการรวมนิสัยเข้าด้วยกันเพราะการนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้หน้าบ้านคือสิ่งที่เราโปรดปรานเราต้องการพุ่งโดปามีนนี้เพราะต้องการให้การนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้เชื่อมโยงกับการอ่านของเราส่วนกฎ2นาทีนั้นเราทำได้ง่ายมากๆเราไม่ได้เปิดอ่านหนังสือ1หน้าแต่เราเดินเข้าห้องทำงานแทนเพราะเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปในห้องทำงานเราก็เหมือนหลุดเข้าไปในห้องสมุดซึ่งมีหนังสือรอให้เราอ่านอยู่มากมายสำหรับนิสัยแย่ๆที่เราพยายามกำจัดออกไปเพื่อให้นิสัยแย่ๆนั้นมันหายไปเราเริ่มด้วยการทำให้โทรศัพท์ของเราน่าเบื่อที่สุดเราต้องลบแอปในมือถือทิ้งไปจำนวนมากโดยเฉพาะแอปเกมแอปหนังและแอปละครซีรีส์เพื่อที่จะทำให้โทรศัพท์ไม่น่าสนใจอีกต่อไปเราเพิ่มความยากโดยการไม่ชาร์จแบตเราปล่อยให้แบตโทรศัพท์หมดเราวางโทรศัพท์ให้พ้นสายตาและไม่วางโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวเลยพฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องง่ายถ้ามันทำได้ง่ายมองเห็นได้ชัดเจนน่าดึงดูดและน่าพึงพอใจแต่พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องยากถ้ามันทำได้ยากถ้ามันมองไม่เห็นไม่น่าดึงดูดใจและไม่น่าพึงพอใจดังนั้นถ้าคุณอยากสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองคุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ง่ายเห็นได้ชัดเจนน่าดึงดูดใจและน่าพึงพอใจในทางตรงกันข้ามถ้าคุณอยากกำจัดนิสัยที่ไม่ดีออกไปคุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ยากมีแต่อุปสรรคคอยขัดขวางไม่ให้อยู่ในสายตาไม่น่าดึงดูดและไม่น่าพึงพอใจบางครั้งนิสัยบางอย่างสมองเราจดจำได้ยากคุณจึงต้องทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนเข้าไว้บางครั้งคุณไม่รู้สึกอยากจะเริ่มลงมือทำคุณจึงต้องทำให้นิสัยนั้นน่าดึงดูดใจชวนให้อยากทำในหลายๆครั้งคุณอาจพบว่าการทำนิสัยบางอย่างยากเกินไปคุณจึงต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้และบางครั้งคุณก็ไม่รู้สึกอยากทำนิสัยนั้นๆอย่างต่อเนื่องคุณก็ต้องทำให้นิสัยนั้นเป็นที่น่าพอใจซึ่งคุณทำแล้วมีความสุขนี่คือกลยุทธ์ที่ใช้สร้างระบบที่ดีขึ้นเพื่อที่จะให้มันหล่อหลอมนิสัยให้ดีขึ้นกว่าเดิมคนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองแต่ทว่าการลงมือทำทันทีแม้จะทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลยชาลีมังเกอร์กล่าวเอาไว้ว่ากฎข้อแรกในการฝึกฝนบ่มเพาะนิสัยคืออย่าหยุดหรือเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็นขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ Atomic Habits ชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์และคุณก็มีพลังที่จะดลบันดาลทุกสิ่งด้วยตัวเองจงเชื่อในความจริงที่ว่าตัวคุณนั้นพอเพียงและเพียงพอเสมอมาคุณมีค่าควรคู่กับทุกความสุขความรักความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลนี้มอบให้
เมื่อคุณแน่ใจอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่าปล่อยให้ความกังขาใดๆมาหยุดคุณอย่ายอมใช้ชีวิตต่ำกว่าความปรารถนาที่คุณสมควรจะได้รับอย่างแท้จริงจงดำดิ่งสำรวจมหาสมุทรแห่งใจของคุณเพื่อเปิดทางให้จิตดลบันดาลได้อย่างอิสระเพื่อไปให้ถึงทุกความปรารถนาที่คุณต้องการหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Manifest ดำดิ่งลึกซึ้งไปให้ถึงทุกปรารถนาเขียนโดยร็อกซี่นาฟูซีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้มันจะกลายเป็นความจริงการสร้างภาพอนาคตขึ้นในใจโดยใช้จินตนาการคือเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับจิตดลบันดาลให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นงานวิจัยพบว่าการหมั่นจินตนาการถึงเป้าหมายอยู่เสมอจะช่วยให้จิตใต้สำนึกทำงานเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายนั้นมันจะกรองเอาข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ออกและแสวงหาโอกาสที่สอดคล้องกับความเป็นจริงในจินตนาการเข้ามาแทนจิตดลบันดาลไม่ใช่แค่การดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตไม่ใช่แค่การใช้จิตดลบันดาลภาพชีวิตที่เราต้องการให้คนอื่นเห็นแต่มันคือการใช้จิตดลบันดาลชีวิตที่เราพึงพอใจมันคือการสัมผัสได้ถึงความสมหวังความเบิกบานใจความตื่นเต้นและความรักการไปให้ถึงแก่นแท้ของสิ่งที่จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกเหล่านี้คือกุญแจสำคัญและความรู้สึกเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคุณไม่อาจไปสู่จุดหมายปลายทางที่ต้องการได้หากคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนดังนั้นคุณต้องสร้างความกระจ่างให้แก่สิ่งที่ต้องการใช้จิตดลบันดาลให้ชัดเจนที่สุดตอนนี้ให้คุณสูดลมหายใจลึกๆแล้ววาดภาพตัวเองในอีก6เดือน1ปีหรือ5ปีจากนี้ออกมาวาดให้ชัดเจนและแจ่มแจ้งมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้หากคุณยังไม่รู้ว่าจะวาดภาพอนาคตอย่างไรลองถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ฉันรู้สึกอย่างไรกับสภาวะภายในตัวเองความสัมพันธ์รอบตัวฉันเป็นอย่างไรฉันอยู่ในบ้านแบบไหนฉันทำอาชีพอะไรฉันภูมิใจกับเรื่องอะไรที่สุดฉันอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตฉันอยากเก็บอะไรไว้เหมือนเดิมขณะตอบคำถามเหล่านี้คุณต้องปล่อยให้ตัวเองมีอิสระอย่างเต็มที่มีอิสระในความฝันความปรารถนาและความต้องการต่างๆอย่าให้ความกลัวปิดกั้นจินตนาการของคุณต้องเปิดใจมองไปยังสถานที่ที่คุณปรารถนาจะไปให้ถึงปล่อยให้ตัวตนในอนาคตของคุณได้มีชีวิตอย่างแท้จริงขณะที่คุณดำดิ่งลงไปในจินตภาพนั้นผู้เขียนสร้างจินตภาพทุกคืนก่อนนอนด้วยการทำสมาธิเธอเปิดใจเข้าสู่อนาคตและนึกภาพสิ่งที่เธอต้องการใช้จิตดลบันดาลจินตภาพให้มีรายละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เธอดื่มด่ำอยู่ในความรู้สึกว่าเธอได้รับมันแล้วตอนที่เธอต้องการใช้จิตดลบันดาลดึงดูดเป้าหมายในการเป็นนักเขียนหนังสือขายดีที่สุดของ Sunday Times เธอจะนึกภาพตนเองกำลังเปิดหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อของตัวเองอยู่ในรายชื่อนั้นแล้วเธอก็จะจินตนาการว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรเธอจะปล่อยให้ตัวเองได้ดื่มด่ำกับความรู้สึกเบิกบานตื่นเต้นและภาคภูมิใจอย่างเต็มอิ่ม การได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและต้องการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งจิตดลบันดาลของคุณจงรวมการทำสมาธิแบบจินตภาพให้เป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของคุณจงฝันให้ไกลและอย่าได้หยุดยั้งจงจำเอาไว้ว่าคุณคือผู้เขียนเรื่องราวในชีวิตของคุณเองมนุษย์เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม และมีความรักตนเองอย่างปราศจากเงื่อนไขแต่แล้วบางอย่างก็เกิดขึ้นและพรากสิ่งเหล่านั้นไปจากเราบางอย่างที่ว่านี้ก็คือความกังขาในตัวเองและความรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอการใช้จิตดลบันดาลสิ่งใดก็ตามในชีวิตสิ่งแรกที่คุณจะต้องเชื่อคือคุณมีค่าควรที่จะได้รับมันเราไม่ได้ใช้จิตดลบันดาลด้วยความคิดเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความเชื่อระดับจิตใต้สำนึก
เชื่อว่าเราสมควรได้รับสิ่งนั้นและเรามีค่าคู่ควรความกลัวและความกังขาคือสิ่งที่ปิดกั้นเราจากความฝันคุณต้องขจัดมันออกไปด้วยการฝึกสติการฝึกสติเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณต่อสู้กับความกลัวและความกังขาได้ความมีสติคือสภาวะของการตระหนักรู้ตัวในปัจจุบันขณะและดื่มด่ำกับห้วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดและไม่ตัดสินความมีสติคือการฝึกปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงการรับรู้ในโลกของคุณไปโดยสิ้นเชิงมันมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความผาสุกของคุณทั้งในระดับอารมณ์และร่างกายมันคือยาต้านความเครียดและความวิตกกังวลผู้คนส่วนใหญ่จะฝึกสติโดยการฝึกสมาธิจดจ่อกับลมหายใจแต่บางคนก็ใช้วิธีอื่นๆอีกมากมายในการฝึกสติทั้งการเดินการออกกำลังกายการฟังหรือแม้แต่การรับประทานอาหารก็ล้วนสามารถกระทำเพื่อฝึกสติได้ทั้งนั้นเมื่อคุณเริ่มรู้ตัวว่าเสียงแห่งความกลัวหรือความกังขากำลังเข้าครอบงำขอให้คุณเลือกจดจ่อไปที่ลมหายใจเข้าและออกเพื่อให้มันนำคุณเข้าสู่สภาวะจิตตระหนักรู้อย่างมีสติมนุษย์เราสามารถคิดได้ทีละเรื่องเท่านั้นการฝึกสติให้จดจ่ออยู่กับการหายใจเข้าและออกจะทำให้คุณสามารถทำลายวงจรการคิดลบในชีวิตได้จิตดลบันดาลของคุณจะทรงพลังมากขึ้นเมื่อคุณบ่มเพาะความรักตัวเองได้มากขึ้นบ่อยครั้งที่คนเรามักด้อยค่าในตัวเองและบ่อยครั้งที่คนเรามักใส่ใจแต่ด้านที่รู้สึกว่ามีไม่เพียงพอจงถอยออกมาจากความรู้สึกเหล่านี้แล้วเริ่มมองตัวเองใหม่จงจำเอาไว้ว่าคุณคือผลลัพธ์ของทุกสิ่งรวมกันคุณเป็นได้ทุกอย่างคุณเป็นได้ทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนและอะไรอีกหลายๆอย่างคุณยังเป็นคนที่ต้องเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมอบให้กับโลกนี้และผู้คนรอบตัวคุณมีค่าควรแก่การรักตัวเองคุณมีค่าควรจะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าบนเส้นทางแห่งจิตดลบันดาลจงอนุญาตให้ความรักและความเมตตาต่อตนเองมีพลังอำนาจเหนือเสียงวิจารณ์ในใจที่กัดกินคุณมาแสนนานจงคอยเฝ้าระวังความคิดของคุณอยู่เสมอเมื่อเสียงแห่งความเกลียดชังหรือเสียงแห่งการตัดสินตัวเองเริ่มพูดคุณต้องบอกตัวเองว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเลือกพูดในสิ่งที่ใจดีกับตัวเองแทนจงพยายามอย่างมีสติจงมุ่งมั่นให้ความสำคัญกับการยอมรับภายในตัวคุณจงจำเอาไว้ว่าความคิดเห็นที่สำคัญที่สุดคือความคิดเห็นของตัวคุณเองยิ่งคุณเป็นตัวตนที่จริงแท้และบ่มเพาะความรักตนเองได้มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งใช้จิตดลบันดาลปลดปล่อยความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลได้มากขึ้นเท่านั้นจิตดลบันดาลไม่ใช่การอยู่เฉยๆคุณต้องลงมือเชิงรุกในการดึงดูดสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตคุณต้องแกล้งทำมันไปจนกระทั่งคุณกลายเป็นสิ่งนั้นคุณต้องทำตัวในแบบที่ตัวตนในอนาคตของคุณจะทำการก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยคือสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้บนเส้นทางแห่งจิตดลบันดาลเวทมนต์จะปรากฏขึ้นนอกพื้นที่ปลอดภัยของคุณจงปรับพฤติกรรมของคุณให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากที่สุดเพราะความจริงแท้ในตัวคุณนั้นมันมีพลังดึงดูดจงสร้างนิสัยที่ดีที่จะช่วยคุณบ่มเพาะการรักตัวเองและช่วยให้คุณเป็นคนในแบบที่คุณอยากจะเป็นแนวทางอันเรียบง่ายที่ผู้เขียนใช้ฝึกจิตโดยบันดาลคือคิดแล้วทำเลยเธอเริ่มต้นฝึกฝนการลงมือทำทันทีโดยไม่ปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสหาข้ออ้างเธอจะไม่เสียเวลาไปกับการผัดวันประกันพรุ่งเธอไม่เคยรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลงมือทำและเธอก็จะไม่เลื่อนสิ่งต่างๆออกไปเรื่อยๆเพราะเธอรู้ดีว่าตัวเองรู้สึกดีแค่ไหนเวลาที่ทำเสร็จแล้วการลงมือทำทันทีกลายเป็นนิสัยของเธอโดยธรรมชาติมันคือการรักตัวเองในรูปแบบหนึ่งของเธอมันทำให้เธอรู้สึกดีในวันนี้ถ้าคุณต้องการใช้จิตโดนบันดาลสิ่งใดให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณต้องฝ่าเส้นแบ่งเขตพื้นที่ปลอดภัยออกมาคุณต้องฝึกนิสัยคิดแล้วทำเลยคุณต้องละทิ้งส่วนต่างๆของตัวคุณที่ไม่เป็นประโยชน์
และสวมบทบาทการเป็นตัวคุณอย่างแท้จริงในทุกเส้นทางของจิตดลบันดาลคุณต้องเผชิญกับบททดสอบของจักรวาลที่ต้องผ่านไปให้ได้ก่อนจะก้าวหน้าต่อไปสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อทดสอบการเห็นคุณค่าในตนเองและความไว้วางใจในกระบวนการจิตดลบันดาลของคุณบททดสอบจะมาในรูปแบบของอุปสรรคต่างๆความท้าทายหรือผู้คนที่ขอให้คุณยอมรับสิ่งที่ด้อยค่ากว่าสิ่งที่คุณคู่ควรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ต้องการนั่นคือโอกาสที่คุณจะได้ยืนหยัดเพื่อตัวเองพร้อมกับสร้างความแข็งแกร่งและความกล้าหาญภายในจิตใจเมื่อคุณเอาชนะบททดสอบของจักรวาลได้คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์เป็นรางวัลจิตดลบันดาลนั้นไม่ใช่ว่าทันทีที่คุณรู้วิธีการใช้จิตดลบันดาลชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบเพราะชีวิตคุณยังคงมาพร้อมกับความท้าทายปัญหาอุปสรรคความเครียดการถูกปฏิเสธและการหลงทิศทางแต่ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับสิ่งใดไม่ว่าคุณจะพบกับความท้าทายแบบไหนหลังจากที่คุณผ่านจุดตกต่ำที่สุดหลังจากทุกพายุและทุกจุดตกต่ำผ่านพ้นไปมันจะมีรางวัลให้คุณเสมอการปล่อยวางเป็นแนวคิดหลักที่โยงใยกับขั้นตอนทั้งหมดของจิตดลบันดาลเราจำเป็นต้องปล่อยวางสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราและความเชื่อที่จำกัดตัวเราเองผู้เขียนบอกว่าการปล่อยวางคือการรักตัวเองการปล่อยวางคือการยอมรับว่าบางสิ่งจบลงแล้วยอมรับว่าบางสิ่งไม่ได้ผลหรือใช้ไม่ได้อีกต่อไปการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำได้แต่เราสามารถควบคุมตัวเราเองได้เราจะตอบสนองอย่างไรเราจะยอมให้สิ่งใดเข้ามาและเราจะกำหนดขอบเขตอย่างไรไม่ว่าเราจะเผชิญกับความท้าทายหรืออุปสรรคใดก็ตามเราจะมีมุมมองที่ช่วยเสริมสร้างพลังให้เราได้เสมอเราสามารถเลือกมองปัญหาเป็นโอกาสที่จะสอนบทเรียนบางอย่างให้ตัวเราเองได้มองว่าปัญหานั้นนำเราไปสู่สิ่งใหม่ๆหรือมองว่าปัญหานั้นช่วยผลักดันตัวเราเองออกจากพื้นที่ปลอดภัยได้เช่นกันทุกครั้งที่คุณเอาชนะบททดสอบได้ก็เท่ากับคุณตัดสินใจเลือกในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนในอนาคตของคุณการกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณจะทำให้คุณมีพลังที่จะเป็นใครก็ตามที่คุณอยากจะเป็นจุดพอดีของจิตดลบันดาลคือการที่เรากระจ่างชัดในสิ่งที่เราต้องการไปให้ถึงขณะเดียวกันก็ต้องมีความสำนึกรู้คุณอย่างที่สุดกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันความสำนึกรู้คุณคือความรู้สึกซาบซึ้งใจเราสามารถใช้ความสำนึกรู้คุณดึงเราออกจากพลังงานลบได้ความใส่ใจอยู่ที่ไหนพลังงานก็อยู่ที่นั่นเมื่อเรามุ่งมั่นจดจ่อกับสิ่งดีๆก็จะยิ่งมาหาเราหัวใจของความสำนึกรู้คุณคือแม่เหล็กดึงดูดปาฏิหาริย์เมื่อเราสำนึกรู้คุณอย่างลึกซึ้งเราจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ดึงดูดให้มันเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างง่ายดายการใช้จิตดลบันดาลไม่ใช่การจดจ่อใส่ใจกับสิ่งที่เราต้องการจะมีเพิ่มแต่มันคือการเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วจงฝึกนิสัยเฉลิมฉลองที่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จแต่จงเฉลิมฉลองให้กับความก้าวหน้าความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามด้วยขอให้แสดงความยินดีกับตัวเองในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ยินดีในการทำอาหารเมนูใหม่ยินดีในการออกกำลังกายยินดีกับการติดต่อลูกค้าใหม่ได้สำเร็จจงฝึกนิสัยแสดงความยินดีในชัยชนะเล็กๆของตัวคุณเองผู้เขียนพบว่าความริษยาเป็นอารมณ์ที่น่าสนใจมากเวลาที่รู้สึกถึงมันจะกระแทกใส่อย่างแรงมันจะนำมาซึ่งอารมณ์อื่นๆอีกมากมายทั้งความเศร้าความกลัวความโกรธความขมขื่นความอับอายและความรู้สึกผิดมันจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนจำนวนมากพยายามผลักไสและกำจัดมันออกไปจากชีวิต
เพื่อไม่ให้ความริษยาส่งผลด้านลบต่อกระบวนการจิตดลบันดาลของเราต้องตระหนักรู้ถึงความริษยานั้นเราต้องยอมรับว่าเราเป็นเจ้าของมันเมื่อไหร่ที่รู้สึกริษยาเราต้องยอมรับมันโดยปราศจากการตัดสินการยอมรับว่ารู้สึกอิจฉาริษยาคนอื่นเท่ากับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้าใจยอมรับจัดการกับมันและปล่อยวางอารมณ์นั้นได้ในท้ายที่สุดสิ่งที่ตรงข้ามกับความริษยาคือแรงบันดาลใจความริษยาสะท้อนถึงหลักคิดเรื่องความขาดแคลนส่วนแรงบันดาลใจสะท้อนหลักคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์คุณสามารถเปลี่ยนความริษยาให้เป็นแรงบันดาลใจได้โดยการเชิดชูและเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของคนอื่นมันคือการแสดงให้จักรวาลเห็นว่าคุณเชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลว่ามีความรักความสุขและความสำเร็จมากพอสำหรับทุกคนและคุณก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกันความเชื่อมั่นและศรัทธาอันไม่คลอนแคลนมีแรงดึงดูดการไว้วางใจในจักรวาลหมายถึงการรู้ว่าคุณต้องการอะไรและมีความเชื่ออย่างไม่สั่นคลอนว่าจิตดลบันดาลจะนำมันมาสู่ชีวิตคุณการไว้วางใจนั้นคือความรู้สึกล่วงรู้คุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่คุณรู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจิตดลบันดาลไม่ใช่เรื่องของการควบคุมแต่เป็นเรื่องของการยอมตามคุณต้องปล่อยวางการรอคอยและอย่ายอมให้ความไม่อดทนรอมาขัดขวางจังหวะและเวลาอันเหมาะสมของคุณความไว้วางใจคือกาวที่ยึดขั้นตอนแห่งจิตดลบันดาลทั้งหมดไว้ด้วยกันการจะดึงดูดสิ่งที่ต้องการใช้จิตดลบันดาลเข้ามาในชีวิตเราจะต้องไม่เหลือพื้นที่ให้กับความกังขาเราต้องมีความศรัทธาและไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ในจักรวาลและยอมให้ความเชื่อมั่นอันเปี่ยมแรงดึงดูดนั้นเติมเต็มพลังแห่งจิตดลบันดาลของเราความคาดหวังว่าเราต้องการให้อนาคตดำเนินไปอย่างไรคือสิ่งที่หยุดยั้งเราจากการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่มันจะทำให้เราพลาดประสบการณ์ที่สวยงามมากมายเพราะเรามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆที่ยังไม่เป็นไปดังหวังเราจะต้องยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่เพื่อจะได้โอบกอดชีวิตเพื่อจะได้อยู่กับทุกประสบการณ์ในปัจจุบันแล้วโต้คลื่นแห่งชีวิตได้อย่างสบายๆหากอยากไว้วางใจในจักรวาลได้อย่างแท้จริงเราต้องปล่อยวางความคาดหวังจากสิ่งต่างๆในทุกๆทางรวมถึงความคาดหวังว่าชีวิตควรจะดำเนินไปอย่างไรเราต้องมีความเชื่ออย่างไม่สั่นคลอนว่าสิ่งที่เราใช้จิตดลบันดาลจะมาถึงด้วยการยอมตามบนเส้นทางที่จะนำเราไปสู่สิ่งนั้นจิตดลบันดาลเป็นเรื่องของการรู้ว่าตนเองต้องการอะไรจากนั้นก็ปล่อยวางคุณไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องจดจ่ออยู่กับเป้าหมายตลอดเวลาแค่คุณหมั่นฝึกฝนสมาธิแบบจินตภาพจิตใต้สำนึกของคุณก็จะทำงานเพื่อพาคุณไปจุดนั้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำในแต่ละวันคือปรับพฤติกรรมของคุณให้สอดคล้องกับอนาคตเยียวยาจิตใจบ่มเพาะความรักตัวเองดื่มด่ำกับความสำนึกรู้คุณและเป็นตัวตนในรูปแบบที่ดีที่สุดของคุณจิตดลบันดาลคือความสามารถในการใช้พลังแห่งจิตของคุณเปลี่ยนแปลงและสร้างความเป็นจริงให้เกิดขึ้นมันเป็นการใช้ชีวิตไปพร้อมกับการฝึกฝนพัฒนาตนเองจิตดลบันดาลไม่ใช่การฝึกหัดที่จับต้องไม่ได้อย่างที่คนทั่วไปคิดมันไม่ใช่เพียงแค่การคิดบวกหรือการนึกภาพถึงสิ่งที่คุณต้องการและไม่ใช่การไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆอย่างไม่รู้จักพอรวมทั้งไม่ใช่พิธีกรรมที่คุณใช้เวลาแค่20นาทีต่อวันจิตดลบันดาลคือวิถีของการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของการปลดปล่อยตัวตนที่ดำรงอยู่ของคุณในรูปแบบที่ทรงพลังเปี่ยมแรงดึงดูดและมีความเชื่อมั่นสูงสุดเพื่อให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นจริงได้จิตดลบันดาลเป็นเรื่องของการสร้างชีวิตในรูปแบบที่คุณรู้สึกว่าดีที่สุดที่จะเป็นได้จิตดลบันดาลไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นผลมาจากความรู้สึกมีเวทมนต์จงใช้ชีวิตของคุณในแบบที่ดีที่สุดเมื่อคุณแน่ใจอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น
จงมุ่งมั่นและสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงอย่าหยุดจนกว่าคุณจะไปถึงจุดหมายหากความพยายามของคุณในครั้งแรกไม่นำไปสู่ความสำเร็จคุณก็ค้นหาวิธีอื่นค้นหาทางอื่นอย่ายอมใช้ชีวิตที่ต่ำกว่าความปรารถนาที่คุณสมควรจะได้รับอย่างแท้จริงจงจำเอาไว้ว่าคุณมีค่าคู่ควรกับทุกความสุขความรักความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลนี้มอบให้ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ Manifest ดำดิ่งลึกซึ้งไปให้ถึงทุกปรารถนาบทเรียนจากเด็กชายผู้มีชีวิตที่แหลกสลายที่กลายเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดสมองระดับโลกการเดินทางอันยาวนานและน่าทึ่งของเด็กผู้ชายคนนี้จะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่าความปรารถนาเหนือจินตนาการนั้นมันสามารถเอื้อมคว้าทุกอย่างมาได้จงเปิดหัวใจของคุณและเปิดร้านเวทมนต์ในหัวใจของคุณเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Into the Magic Shop เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจเขียนโดยศาสตราจารย์เจมส์อาร์โดตี้ประสาทศัลยแพทย์มือหนึ่งจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดหนังสือเล่มนี้แปลมาแล้วกว่า27ภาษาและพิมพ์มาแล้ว20ครั้งเป็นหนังสือขายดีในเกาหลีและนิวยอร์กไทม์เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจและร้านเวทมนต์ที่ผู้เขียนค้นพบนั้นมันทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงมันทำให้เขามองโลกต่างจากเดิมมองตัวเองต่างจากเดิมและเชื่อในโลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดมันทำให้เขาสร้างสิ่งใดที่ต้องการได้และทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ผู้เขียนค้นพบกล4ข้อที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขากลแรกคือการเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายมันเป็นกลที่ผู้เขียนใช้ทุกวันเวลาเข้าห้องผ่าตัดมันช่วยให้เขาจิตใจสงบมีสมาธิและควบคุมตัวเองได้การผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่นิ้วเท้าจนถึงหนังศีรษะมันจะทำให้จดจ่ออยู่กับทุกส่วนของร่างกายการจดจ่ออยู่กับร่างกายจะทำให้จิตใจสงบลงการผ่อนคลายร่างกายและการจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกมันช่วยให้ผู้เขียนสามารถควบคุมร่างกายและจิตใจของตัวเองได้โดยเฉพาะเวลาที่จะต้องเจอปัญหาที่บ้านที่มีพ่อติดเหล้ามีแม่ป่วยจนต้องกินยาเป็นกรรมเพื่อช่วยให้สงบใจมีพี่ชายที่อ่อนแอเอาแต่ร้องไห้เพราะชีวิตของเขาเป็นแบบนี้การฝึกผ่อนคลายร่างกายและจดจ่ออยู่กับลมหายใจจึงเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากกลที่2ฝึกท่องมนต์มนต์เป็นเหมือนเพลงหรือเสียงที่จะช่วยให้เราตั้งจิตได้มันเป็นกลที่ใช้หลอกจิตของเราและเราก็สามารถสร้างมนต์ของตัวเองได้ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการสวดมนต์การท่องพุทโธท่องคำหรือพยางค์ใดๆเพื่อทำให้จิตใจเราสงบขอเพียงเราท่องด้วยความตั้งใจท่องซ้ำๆท่องไปพร้อมๆกับการหายใจมันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะการอยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้เราไม่ทุกข์ทนอยู่กับอดีตไม่กังวลและไม่กลัวกับเหตุการณ์ในอนาคตเราทุกคนล้วนมีเสียงในหัวที่คอยพูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วินาทีแรกที่เราตื่นจนกระทั่งเข้านอนมันจะคอยตัดสินชีวิตของเราตลอดเวลาว่าดีหรือไม่ดีและมันก็มักจะผิดมากกว่าถูกอย่างเสียงในหัวของผู้เขียนเองมันจะชอบบอกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับอะไรทั้งนั้นดังนั้นเราต้องแสดงให้จิตเห็นว่าเราควบคุมจิตและปิดเสียงในหัวได้โดยการเริ่มตั้งจิตกับลมหายใจจากนั้นก็สวดมนต์หรือท่องมนต์ที่เราสร้างขึ้นเองก็ได้ท่องมนต์นั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อช่วยไม่ให้ความคิดวอกแวกการฝึกฝนนี้ต้องใช้เวลาและความพยายามเราต้องไม่หยุดทำและไม่ย่อท้อเมื่อทำได้จิตของเราจะสงบเมื่อจิตสงบเสียงในหัวก็จะหายไปกลที่3เปิดหัวใจเรื่องเลวร้ายในชีวิตที่ทำให้เจ็บปวดเหมือนเป็นแผลเราต้องดูแลมันถึงจะหายได้
หากไม่ทำให้แผลหายมันจะทำให้เราเจ็บปวดไปอีกยาวนานเราทุกคนล้วนมีเรื่องเจ็บปวดทางใจทั้งนั้นเราเติบโตจากสถานการณ์ต่างๆอย่างยากลำบากคนที่เจอสิ่งยากๆในชีวิตคือคนที่ได้รับของขวัญคือคนที่ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตถ้าเราสามารถรักษาแผลเองได้เราจะไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นการเปิดหัวใจทำได้โดยการพูดสิ่งดีๆกับตัวเองว่าฉันเป็นคนดีฉันมีค่าฉันเป็นที่รักฉันมีคนที่ห่วงใยฉันห่วงใยคนอื่นฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีสำหรับตัวเองฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีสำหรับคนอื่นฉันรักตัวเองฉันรักคนอื่นฉันเปิดหัวใจของฉันหัวใจของฉันเปิดแล้วพูดแบบนี้ทุกเช้าพูดทุกคืนและพูดทุกครั้งที่นึกได้แม้การพูดประโยคทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นการใช้กลลวงแต่มันก็ใช้ได้ผลมันคือการส่งความคิดแห่งความรักไปสู่ตัวเองส่งไปสู่ครอบครัวและเพื่อนการส่งความรักให้กับทุกคนจะช่วยรักษาและเยียวยาแผลของเราให้หายได้การตั้งใจแผ่ความรักให้คนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไขคือการทำให้หัวใจเราเปิดออกเมื่อหัวใจเราเปิดมันจะเชื่อมโยงกับหัวใจคนอื่นและมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้กลที่สี่กำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนสิ่งสำคัญที่สุดในกลข้อนี้คือต้องเชื่อในตัวเองกลข้อนี้ต้องใช้การฝึกใช้เวลาและต้องฝึกให้มากขึ้นมันคือการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วฝังลงไปในจิตใต้สำนึกโดยเริ่มต้นจากการวาดภาพตัวเองลงไปในหัวจินตนาการว่าโลกของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อเราได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการแล้วคุณต้องรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรอยากมีอะไรและอยากเป็นอะไรจากนั้นก็เขียนออกมา10 รายการที่ผู้เขียนออกมามีดังนี้ 1. ไม่โดนไล่ออกจากบ้านเพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน 2. ไปเที่ยวกับผู้หญิงที่เขาแอบรัก 3. เข้าเรียนมหาวิทยาลัย 4. เป็นหมอ 5. มีเงิน$1,000,000 6. มีนาฬิกาโรเล็ก 7. มีรถปอร์เช่ 8. มีคฤหาสน์ 9. มีเกาะส่วนตัว 10. ประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องรู้ว่าทุกอย่างที่คุณปรารถนาจากหัวใจทุกอย่างที่คุณคิดและจินตนาการด้วยจิตของตัวเองคุณต้องเชื่ออย่างแท้จริงเพราะเมื่อคุณเชื่อคุณก็จะพยายามและลงมือทำขอแค่ทำไปเรื่อยๆทำทุกวันทำทุกสัปดาห์ทำทุกเดือนและทำทุกปีสิ่งที่คุณจินตนาการนั้นจะต้องใช้ทั้งสมองและหัวใจมันถึงจะเกิดขึ้นจริงๆคุณต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ผ่อนคลายร่างกายทำจิตให้สงบเปิดหัวใจและตั้งจุดมุ่งหมายแม้ว่าผู้เขียนจะยังไม่รู้ความหมายทั้งหมดแต่เขาก็ไม่ลืมแม้แต่ข้อเดียวเขายังลอกรายการพร10 ข้อที่ขอไว้ลงไปในสมุดบันทึกด้วยเขาอ่านพรข้อแรกไม่โดนไล่ออกจากบ้านแล้วตัดสินใจจินตนาการภาพเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงคิดถึงภาพครอบครัวอยู่ในบ้านอย่างมีความสุขมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านและไม่โดนไล่ออกจากบ้านการขับไล่ใกล้เข้ามาแล้วและเขาต่อสู้มันด้วยสิ่งเดียวที่มีคือกล4 ข้อนี้เสียงเคาะประตูที่บ้านดังขึ้นมีคนเอาเงินค่าจ้างที่ค้างพ่อไว้นานแล้วมาให้เงินในซองนั้นมากพอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านและบิลค้างจ่ายอื่นๆรวมถึงเพียงพอที่จะซื้ออาหารได้ด้วยเขาไม่อยากจะเชื่อว่ากลจะสำเร็จได้แท้จริงแล้วเราทุกคนมีพลังในตัวเพียงแต่เราต้องเรียนรู้และใช้มันการไม่ถูกไล่ออกจากบ้านคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ากลนี้มีพลังผู้เขียนขีดค่าพรข้อแรกในรายการและเขาก็รู้ด้วยว่าจะได้ขีดค่าพรข้อที่เหลือด้วยพลังในตัวเองคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
เราทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนพลังในตัวเองได้เพราะเราสามารถเปลี่ยนสมองการรับรู้การตอบสนองหรือแม้แต่ชะตาชีวิตของตัวเองได้เราสามารถใช้พลังความคิดและหัวใจของเราสร้างสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากมันต้องอาศัยความพยายามและความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอเราต้องเรียนรู้ว่าเราจะเลือกตอบสนองเหตุการณ์รอบตัวอย่างไรเราต้องเรียนรู้ว่าจะใช้หัวใจสัมผัสคนรอบข้างได้อย่างไรเราต้องเรียนรู้ว่าจะเปลี่ยนสมองและหัวใจได้อย่างไรเพื่อที่จะเปลี่ยนพลังนี้ให้เป็นพลังวิเศษที่มีในตัวเราเองเมื่อสมองของเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แต่ความจริงที่ยิ่งกว่าคือเมื่อหัวใจของเราเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การมองโลกของเราอย่างเดียวที่เปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือการที่โลกมองเราและการที่โลกตอบสนองต่อเราด้วยผู้เขียนฝึกฝนกล4ข้อนี้ทุกเช้าทุกเย็นทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนและทุกปีเขาวาดภาพตัวเองและฝึกทักษะต่างๆซ้ำแล้วซ้ำอีกในหัวเขาใช้การวาดภาพนี้เพื่อสร้างวงจรทางประสาทในสมองเพราะสมองไม่สามารถแยกจินตนาการและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้เขาจึงฝึกจิตของเขาเองให้เป็นหมอด้วยการวาดภาพว่าตัวเองเป็นหมอความลึกลับซับซ้อนอีกอย่างของสมองคือมันจะเลือกสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าไม่คุ้นเคยผู้เขียนจึงใช้การจินตนาการความสำเร็จในอนาคตมาสร้างความคุ้นเคยให้สมองเมื่อสมองจดจ่อกับสิ่งใดมันจะมองเห็นสิ่งนั้นความตั้งใจเป็นสิ่งที่ทรงพลังมันสามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้มันจะช่วยเพิ่มสมองส่วนเนื้อเทาโดยเจาะจงส่วนที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้ได้แสดงออกและทำฝันของเราให้เป็นจริงผู้เขียนเพ่งความตั้งใจทั้งหมดไปที่ชีวิตในอนาคตที่ฝันไว้เขาไม่รู้รายละเอียดหรือกระบวนการที่จะทำให้มันเป็นจริงได้เลยแต่การตั้งความมุ่งหมายที่ชัดเจนเป็นเหมือนเวทมนต์อย่างหนึ่งกล4ข้อนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้เขียนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นเขาจะผ่อนคลายร่างกายจากนั้นก็สงบจิตใจและคิดถึงภาพชีวิตในอนาคตที่ต้องการแต่ทว่ากลทั้ง4ข้อนี้ผู้เขียนทำได้ดีเพียง3ข้อเท่านั้นการเปิดหัวใจถือเป็นเรื่องยากสำหรับเขาการให้ความรักความเมตตากับตัวเองและคนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไขมันยากเกินไปและมันยังคงทำให้เขารู้สึกอึดอัดแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในกลทั้ง4ข้อเขาเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าอนาคตของเขากำลังใกล้เข้ามาแล้วจากการวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่าการทำสมาธิสามารถเพิ่มการตั้งใจเพิ่มการจำและการเรียนรู้ที่ซับซ้อนได้ มันจึงทำให้เขาสามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้ เป็นเวลาเกือบ7 ปีที่ผู้เขียนวางแผนภาพการเป็นหมอไว้ในสมอง แม้เพื่อนร่วมชั้นของเขาหลายคนคอยเตือนว่าเขาคงไม่ได้เข้าเรียนแพทย์ด้วยผลการเรียนแค่นี้ แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกลทั้ง4ข้อคือความเชื่อมั่นในตัวเอง การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้เขาค้นพบว่าเขาต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง เขาต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ และไม่มีใครหยุดความใฝ่ฝันของเขาได้ ปลายปีที่3คุณสมบัติของเขาไม่พอจึงไม่มีสิทธิ์เรียนแพทย์ เขามีความฝันอยากเป็นหมอมาตลอดชีวิต ความฝันนี้เป็นสิ่งขับเคลื่อนเขา เป็นสิ่งที่ค้ำจุนเขาและเป็นสิ่งเดียวที่มั่นคงในชีวิตของเขา เขาต้องการโอกาสเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อความฝัน โอกาสที่จะได้ร้องขอให้คณะกรรมการเชื่อในตัวเขา และให้โอกาสเขาได้เป็นในสิ่งที่ฝันไว้ เขาพยายามทำทุกอย่างจนในที่สุดเขาก็ได้เรียนแพทย์ การฝึกกลทั้ง4ข้อทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ เขายังฝึกอย่างต่อเนื่องทุกวัน การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้สมองของเขาพัฒนา
เขาสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าเพื่อนร่วมชั้นเขามีสมาธิให้กับการเรียนได้นานขึ้นและไม่เคยวอกแวกในการอ่านตำราจึงทำให้เขาได้รับโอกาสที่ต้องการเสมอไม่ว่าจะเป็นเพราะโชคดีหรือเป็นเพราะอะไรเขารู้เพียงแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอและตอนนี้เขาก็มีทุกอย่างที่ฝันอยากจะมีแล้วเขาได้ขีดค่าพรทุกข้อที่เคยเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเวลาผ่านไปเขาเริ่มหยุดทำสมาธิและสร้างภาพในความคิดการทำงานต่อเนื่องนานๆทำให้เขาไม่มีเวลาฝึกทุกเช้าและเย็นช่วงแรกเขาหยุดทำไม่กี่วันต่อมาเหลือสัปดาห์ละครั้งและในที่สุดก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาอีกต่อไปเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยเขาได้เป็นหมอเขามีเงิน$75 ล้านเขามีคฤหาสน์มีเกาะส่วนตัวและร่ำรวยเกินกว่าที่จินตนาการไว้เขามีความสำเร็จไม่แพ้ใครในด้านธุรกิจและด้านการแพทย์เขามัวเมากับการได้รับความสำเร็จและทรัพย์สมบัติเพียงไม่นานตลาดหุ้นก็ล่มสลายมูลค่าทรัพย์สินของเขาตกฮวบเงิน$75 ล้านหายวับไปแล้วและเขาก็กลายเป็นคนล้มละลายเขาเศร้ากับการสูญเสียทรัพย์สินครั้งใหญ่ไม่มีใครสักคนที่จะโทรหาและบอกความรู้สึกได้ในขณะที่กำลังเก็บของในบ้านเขาก็พบกล่องใบเก่าที่เก็บของพิเศษเอาไว้มันคือสมุดบันทึกเล่มเก่าตอนที่เขาอายุ12หน้าที่เขียนกล4ข้อและพร10ข้อที่เขียนเอาไว้ทุกอย่างในรายการนั้นเป็นจริงแล้วและตอนนี้มันก็จากไปหมดแล้วเขาอ่านบันทึกที่เขียนเอาไว้การเรียนรู้จากกลทั้ง4ข้อคือการผ่อนคลายร่างกายการกล่อมจิตให้นิ่งเพื่อสงบจิตใจการเปิดหัวใจและการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเขาเริ่มอ่านบันทึกเข็มทิศของหัวใจคำนี้ขีดเส้นใต้ไว้และมีดาวขีดกำกับไว้ทั้งสองด้านของคำหัวใจของเราคือเข็มทิศและมันคือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราหากวันไหนที่หลงทางก็ให้เปิดมันออกเพราะมันจะนำพาเราไปในทางที่ถูกต้องเสมอเขาหลับตาลงและจินตนาการว่าหัวใจของเขาเปิดออกเขาส่งความรักให้ตัวเองเขาให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดทั้งหมดเขาส่งความรักให้พ่อกับแม่ส่งความรักให้กับเด็กทุกคนที่ยังยากจนส่งความรักให้ทุกคนที่เคยสงสัยในคุณค่าของตัวเองเขาหลับตาและเปิดหัวใจถึงเวลาเริ่มต้นใหม่และกลายเป็นคนที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริงวิธีเดียวที่ทำให้ความร่ำรวยนำมาซึ่งความสุขได้ก็คือการให้หากเราอยากมีความสุขเราต้องทำให้คนอื่นมีความสุขหากเราต้องการความรักเราต้องให้ความรักหากเราต้องการความเบิกบานเราต้องทำให้คนอื่นเบิกบานหากเราต้องการการให้อภัยเราก็ต้องให้อภัยตัวเองและคนอื่นหากเราต้องการความสงบเราก็ต้องสร้างความสงบให้โลกรอบตัวเราเข็มทิศของหัวใจนั้นที่จริงก็คือการเชื่อมโยงระหว่างสมองและหัวใจแก่นแท้ของเรื่องนี้คือการเปิดหัวใจและสิ่งสำคัญ10ประการที่ใช้เปิดหัวใจของเราคือ 1. ความเมตตาเราต้องให้ความเมตตากับตัวเองก่อนถึงจะส่งต่อความเมตตาไปสู่คนอื่นได้เราต้องเลิกโทษหรือตำหนิตัวเองเราต้องยอมให้ตัวเองมีความสุขเราต้องรับรู้ถึงความทุกข์ของคนอื่นและปรารถนาให้ความทุกข์นั้นบรรเทาลงด้วยการให้ความเมตตาและความเอื้ออาทร 2. ความภาคภูมิใจสิ่งนี้มีอยู่ในตัวทุกคนเพราะคนเราทุกคนต้องการการยอมรับจากคนอื่นเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนถึงจะมองเห็นคุณค่าของคนอื่น 3. ความสงบใจคือการทำให้อารมณ์คงที่ทำให้อารมณ์สงบราบเรียบความสงบใจจะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ทุกสถานการณ์ 4. การให้อภัย
เราทุกคนมีชีวิตที่เปราะบางและพร้อมจะผิดพลาดหลายครั้งในชีวิตที่ไม่สามารถไปถึงสิ่งที่คาดหวังไว้และหลายครั้งที่อาจทำให้ตัวเองและคนอื่นต้องเจ็บปวดการให้อภัยจึงเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เราสามารถมอบให้ตัวเองและคนอื่นได้ 5. ความซาบซึ้งใจคือการรู้สึกขอบคุณชีวิตที่เป็นอยู่แม้จะมีความเจ็บปวดหรือความทุกข์การรู้สึกซาบซึ้งใจแค่ช่วงเวลาสั้นๆมีผลอย่างมากกับจิตใจมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้ในช่วงเวลาที่มีความทุกข์ใจ 6. ความถ่อมตนการตระหนักได้ว่าทุกคนล้วนมีทั้งส่วนดีและไม่ดีมันจะทำให้เราเปิดหัวใจและห่วงใยกันอย่างไม่มีเงื่อนไขมันจะทำให้เรามองคนอื่นว่าเท่าเทียมกันเมื่อความรู้สึกเท่าเทียมเกิดขึ้นมันจะทำให้เราเชื่อมโยงกับคนอื่นทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป 7. ความซื่อตรง 8. ความยุติธรรม 9. ความเอื้ออารี 10. ความรักสิ่งที่เยียวยารักษาคนเราคือความรักการให้ความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจะเปลี่ยนแปลงทุกคนและทุกอย่างสิ่งเหล่านี้เชื่อมต่อกับหัวใจของผู้เขียนมันทำให้หัวใจของเขาเปิดออกเมื่อเปิดหัวใจได้อย่างแท้จริงแล้วเราจะไม่วิ่งหนีความเจ็บปวดอีกต่อไปการอยู่กับความเจ็บปวดทำให้เราเชื่อมโยงตัวเองกับคนอื่นได้อย่างแท้จริงเราจะฟังเสียงหัวใจของคนอื่นด้วยหัวใจของเราเองเราทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองและเรื่องราวทุกเรื่องก็มีส่วนที่เจ็บปวดและเศร้าไม่มีใครที่เกิดมาสมบูรณ์แบบแต่พลังวิเศษมีอยู่ในตัวพวกเราทุกคนมันรอแค่เพียงการปลดปล่อยออกมามันเป็นของขวัญของพวกเราทุกคนที่สามารถแบ่งปันให้กันได้ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสร้างเวทมนต์ของตัวเองขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ Into the Magic Shop จงเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าทุ่มเทเพื่อใครจนดูโง่อย่าซัพพอร์ตใครจนตัวเองลำบากอย่าใจดีกับใครจนตัวเองเหนื่อยและอย่าแคร์ใครจนไม่เหลือความเป็นตัวเองหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตทำตามความคาดหวังของคนอื่นบางก็ทิ้งความฝันเพื่อทำสิ่งที่ใครๆบอกว่าดีและคิดว่านั่นจะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุขแต่หารู้ไม่ว่าการทำเช่นนั้นจะย้อนมาทำร้ายตัวคุณเองเพราะการแคร์ทุกคนและการแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปลว่าคุณต้องเสียสละบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไปด้วยวันนี้ได้เวลาแล้วที่คุณจะพลิกชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณด้วยการมองโลกในมุมกลับเพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นศิลปะแห่งการชั่งแม่งจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อตั้งแต่วันนี้หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการชั่งแม่งเขียนโดยมาร์คแมนสันวัฒนธรรมของเราทุกวันนี้หมกมุ่นอยู่กับความโลกสวยด้วยความคิดที่ว่าจงมีความสุขมากขึ้นจงมีสุขภาพดีขึ้นจงเก่งกว่าคนอื่นจงฉลาดขึ้นรวยขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นและจงเป็นที่รักของทุกคนมากขึ้นแต่ถ้าคุณลองหยุดคิดแล้วหันกลับมาดูให้ดีคำแนะนำการใช้ชีวิตที่เราเห็นกันทั่วๆไปการยึดติดกับความคิดแง่บวกการคิดถึงสิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งที่เหนือกว่ามันคือการแคร์กับอะไรต่างๆมากเกินไปมันจะทำให้คุณยึดติดกับค่านิยมที่ผิวเผินและจอมปลอมชีวิตของคุณต้องหมดไปกับการตามหาภาพลวงตาของความสุขและความพึงพอใจกุญแจที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนั้นไม่ใช่การแคร์มากขึ้นแต่คือการแคร์ให้น้อยลงแค่เฉพาะสิ่งที่จริงแท้สิ่งที่เป็นปัจจุบันและสิ่งที่สำคัญเท่านั้นคุณเคยลองสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณแคร์อะไรบางอย่างน้อยลงคุณกลับทำสิ่งนั้นได้ดียิ่งขึ้นคุณคงเคยเห็นว่า
บ่อยครั้งที่คนที่ไม่ได้ใส่ใจกับความสำเร็จมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณคงจำได้ว่าหลายครั้งที่คุณโพล่งออกมาว่าช่างแม่งทุกๆอย่างก็ดูเหมือนจะเข้ารูปเข้ารอยด้วยตัวมันเองทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าในชีวิตเป็นผลมาจากการเอาชนะความคิดเชิงลบทั้งหลายการพยายามที่จะหลีกหนีหลีกเลี่ยงหรือกดความคิดเชิงลบเอาไว้รังแต่จะเป็นผลเสียย้อนกลับมาเท่านั้นในทางกลับกันถ้าคุณเลิกสนใจมันเลิกแคร์มันก็จะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกคนที่แคร์กับหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินไปควรจะชั่งแม่งกับหลายสิ่งหลายอย่างบ้างการปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกับการชั่งแม่งมันคือเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่แตกต่างช่วงเวลาแห่งการชั่งแม่งคือช่วงเวลาที่จะกำหนดตัวตนของเราการชั่งแม่งคือการมองช่วงเวลาที่ท้าทายและน่ากลัวที่สุดของชีวิตแล้วตัดสินใจทำอะไรสักอย่างการชั่งแม่งมีความเป็นศิลปะที่ซ่อนเร้นอยู่มันคือการเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งมันหมายถึงวิธีการเลือกว่าอะไรที่มีความหมายกับคุณเวลาพูดถึงคำว่าช่างแม่งคนส่วนใหญ่มักนึกถึงการเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความหมายของการชั่งแม่งจากหนังสือเล่มนี้คือการยอมรับว่าตัวเองแตกต่างการเลิกแคร์กับอะไรที่ไร้ความหมายและไร้สาระการเรียนรู้ที่จะแคร์เฉพาะเรื่องที่คุณควรแคร์เท่านั้นหนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณแคร์ในสิ่งต่างๆน้อยลงสอนให้คุณรู้จักการสูญเสียและปล่อยวางสอนให้คุณรู้จักการกรองสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามายกเว้นสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งในความจริงนั้นก็คือความเจ็บปวดและความสูญเสียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราควรปล่อยวางและอย่าไปต่อต้านมันการวัดคุณค่าที่แท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่ว่าจะคิดอย่างไรกับเรื่องทางบวกแต่มันคือการรู้สึกอย่างไรกับเรื่องทางลบต่างหากเพราะคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอย่างแท้จริงคือคนที่สามารถมองเรื่องทางลบของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมาคนส่วนใหญ่กลัวที่จะยอมรับในความธรรมดาเพราะเชื่อว่าถ้ายอมรับในสิ่งนี้พวกเขาจะไม่มีวันประสบความสำเร็จไม่มีวันที่จะพัฒนาและชีวิตก็จะไม่มีคุณค่าความคิดนี้ส่งผลทำลายล้างได้อย่างรวดเร็วทั้งต่อตัวคุณและคนอื่นมีคนส่วนน้อยไม่กี่คนที่เก่งจริงๆไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามพวกเขาไม่ได้เก่งขึ้นมาได้เพราะเชื่อว่าตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นแต่คนเหล่านี้มีความสามารถขึ้นมาเพราะพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาตัวเองและความหมกมุ่นที่จะปรับปรุงตัวเองนี้ก็มีรากฐานมาจากความเชื่อที่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยคำพูดทั้งหลายที่ว่าทุกคนสามารถเป็นคนพิเศษได้และยิ่งใหญ่ได้มันก็เป็นแค่การปลนเปลือยอีโก้ของตัวเองเท่านั้นหากคุณยกแรงกดดันที่บีบบังคับคุณให้คุณต้องเป็นคนเก่งกาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ออกไปจากคุณได้คุณจะเลิกเครียดและเลิกกังวลว่าตัวเองไม่เคยดีพอคุณจะตระหนักรู้และยอมรับชีวิตที่แสนจะธรรมดาคุณจะถูกปลดปล่อยให้พร้อมทำตามความฝันที่คุณอยากทำให้สำเร็จจริงๆโดยไม่ต้องให้ใครมาตัดสินหรือคาดหวังคุณจะเริ่มรักชีวิตที่ธรรมดาและเรียบง่ายมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคนเราเข้าใจตัวเองจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้การเข้าใจตัวเองสามารถเปรียบได้กับหัวหอมชั้นแรกของหัวหอมคือการเข้าใจอารมณ์ตัวเองการรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไรมันจะทำให้เราควบคุมตัวเองได้เพราะเมื่อเรารู้ว่ารู้สึกอย่างไรเราจะแสดงออกได้อย่างเหมาะสมชั้นที่2ของหัวหอมคือการตระหนักรู้ตัวเองมันคือการเข้าใจว่าทำไมเราจึงรู้สึกถึงอารมณ์นั้นๆการทำความเข้าใจถึงสาเหตุพื้นฐานของอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราไม่ถูกอารมณ์นั้นๆเข้าครอบงำชั้นที่3ของหัวหอมคือค่านิยมของเราชั้นนี้เป็นชั้นที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีค่านิยมที่ดีมันจะช่วยให้คุณมองโลกในแบบที่มันเป็นค่านิยมที่ดีนั้นมันจะมาจากภายในตัวคุณเองเช่น
ความคิดสร้างสรรค์หรือความอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นสิ่งที่คุณสัมผัสได้ทันทีส่งผลทันทีและคุณสามารถควบคุมได้ส่วนค่านิยมที่เลวนั้นมักจะขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเช่นการเที่ยวกลางคืนการเพลิดเพลินกับการกินและดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆมันจะให้ความสุขและความสนุกกับคุณเพียงชั่วคราวมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณและมันจะส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณหากคุณยึดถือค่านิยมที่เลวซึ่งมันก็คือมาตรฐานห่วยๆที่กำหนดให้ตัวเองและคนอื่นมันคือการแคร์ในสิ่งที่ไม่สำคัญหรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกค่านิยมที่ดีคุณก็จะหันเหชีวิตไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นได้คุณจะแคร์กับสิ่งที่สำคัญแคร์กับสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นสิ่งที่สร้างความสุขความยินดีและความสำเร็จให้กับคุณทั้งหมดนี้คือแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่าการพัฒนาตัวเองเพราะการให้ความสำคัญกับค่านิยมที่ดีการเลือกสิ่งที่สมควรจะแคร์มันคือการเลือกในสิ่งที่ควรค่าและเลิกแคร์สิ่งที่ไม่สำคัญมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนความจริงที่เรียบง่ายเพียงอย่างเดียวที่เป็นสาเหตุให้คนเราพัฒนาตัวเองและเติบโตขึ้นก็คือเราทุกคนต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งในชีวิตของเราอาจจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้เสมอไปแต่เราเลือกได้ว่าเราจะคิดและตอบสนองอย่างไรไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตล้วนเป็นผลจากการกระทำของตัวเราเองถ้าคุณเจอปัญหาแล้วหนีมันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกถ้าคุณเจอปัญหาแล้วไม่ยอมทำอะไรมันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกเหมือนกันคุณกำลังเลือกอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอยิ่งคุณเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตของคุณมากเท่าไรชีวิตของคุณก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้นการเติบโตเป็นกระบวนการต่อยอดแบบไม่มีที่สิ้นสุดทุกครั้งที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณไม่ได้เปลี่ยนจากผิดเป็นถูกแต่คุณเปลี่ยนจากผิดเป็นผิดน้อยลงคุณไม่ควรหาคำตอบจากสิ่งที่ถูกหรือผิดแต่คุณควรเรียนรู้ที่จะทำผิดพลาดให้น้อยลงเพราะการทำผิดพลาดเปิดโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนแปลงการทำผิดพลาดคือโอกาสที่จะเติบโตตัวคุณจะเป็นใครนั้นคือสิ่งที่จิตใจของคุณสร้างขึ้นมาตัวชี้วัดที่คุณกำหนดให้กับตัวเองคือกับดักที่จะขังคุณเอาไว้คุณจึงควรปล่อยวางกับทุกอย่างหรือช่างแม่งกับชีวิตบ้างเมื่อคุณปล่อยวางจากเรื่องราวที่พร่ำบอกเกี่ยวกับตัวเองก็เท่ากับคุณได้ปลดปล่อยตัวเองเพื่อให้ได้ลงมือทำคุณจะเลิกพร่ำบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเก่งรอบด้านเหนือใครๆคุณจะเลิกตัดสินว่าคุณเป็นผู้รับเคราะห์ที่น่าสงสารแต่คุณจะตัดสินตัวเองด้วยตัวตนคนธรรมดาทั่วไปคุณจะกำหนดตัวตนของตัวเองให้ง่ายและธรรมดาที่สุดเท่าที่จะเป็นได้การละทิ้งความคิดอันสูงส่งเกี่ยวกับตัวเองหรือการละทิ้งความคิดที่ว่าตัวเองเป็นผู้รับเคราะห์ที่โชคร้ายมันจะทำให้คุณเริ่มละทิ้งสิ่งต่างๆแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อคนเราต้องรู้จักปฏิเสธบ้างเพราะไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเรามองทุกอย่างดีเท่ากันหมดและการที่ทุกอย่างดีหรือสวยงามเหมือนกันหมดก็คือไม่มีอะไรดีสักอย่างมันทำให้ชีวิตไร้ค่ามันแสดงว่าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตแม้แต่น้อยคนเรามักจะคิดว่าการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธจะทำให้รู้สึกดีขึ้นแต่ความสุขระยะสั้นที่ได้จากการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธนั้นกลับทำให้ชีวิตของเราไร้การควบคุมและไร้ทิศทางในระยะยาวการรับรู้คุณค่าอะไรสักอย่างคุณจะต้องผูกตัวเองเข้ากับมันคุณจะมีความสุขและความหมายในชีวิตก็ต่อเมื่อคุณลงทุนเวลาเป็น10ปีไปกับความสัมพันธ์เดียวทักษะเดียวหรืออาชีพเดียวคุณจะไม่สามารถลงทุนเป็นเวลา10ปีกับเรื่องเหล่านี้ได้ถ้าคุณไม่รู้จักปฏิเสธตัวเลือกอื่นเราทุกคนต้องแคร์บางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้รับรู้คุณค่าของมันและการรับรู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้นเราต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่การปฏิเสธเป็นทักษะสำคัญและจำเป็นต่อชีวิต
ไม่มีใครอยากติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขไม่มีใครอยากติดอยู่กับงานที่เกลียดไม่มีใครอยากจะรู้สึกว่าไม่สามารถพูดสิ่งที่คิดได้แต่เรากลับเลือกสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาเพราะเราไม่กล้าที่จะปฏิเสธนั่นเองความจริงใจเป็นสิ่งที่มนุษย์โหยหาแต่การจะมีความจริงใจได้นั้นคุณจะต้องรู้สึกสบายใจกับการพูดและฟังคำว่าไม่การปฏิเสธคือสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นและอารมณ์ดีขึ้นบางทีช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตก็เป็นช่วงเวลาที่สร้างความเปลี่ยนแปลงความตายเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนเราและเพราะมันทำให้เรากลัวเราจึงพยายามไม่นึกถึงมันและไม่พูดถึงมันแต่ด้วยวิธีการที่แปลกประหลาดและย้อนแย้งความตายกลับเป็นแสงสว่างของเงาแห่งความหมายชีวิตทั้งหมดหากปราศจากความตายทุกอย่างย่อมไร้ซึ่งความสำคัญคนเราทุกคนถูกความกลัวบีบบังคับให้แคร์กับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปเพราะการแคร์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเป็นวิธีเดียวที่จะดึงความสนใจของเราออกมาจากความตายที่หนีไม่พ้นการที่คนเราเลิกสนใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแท้จริงก็คือการเข้าใจชีวิตว่าทุกสิ่งมันไม่ยั่งยืนความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้คนเราจึงไม่ควรหลีกหนีจากมันแต่ควรที่จะเปิดใจรับมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ความเต็มใจและความเบิกบานของการเผชิญกับความตายนั้นเป็นสิ่งที่มีมายาวนานตั้งแต่โบราณชาวกรีกและโรมันโบราณที่เชื่อในลัทธิสโตอิกอ้อนวอนให้ผู้คนระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้รู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตและเจียมตนมากขึ้นเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆศาสนาพุทธหลายๆนิกายมักจะสอนการทำสมาธิเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความตายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่การสลายอีโก้ตัวเองกลายเป็นความว่างเปล่าการเข้าถึงสถานการณ์รู้แจ้งหรือนิพพานถูกมองว่าเป็นการทดลองข้ามไปสู่โลกหลังความตายเราทุกคนควรกล้าคิดเรื่องความตายเพราะมันช่วยให้เราทลายค่านิยมห่วยๆที่เปราะบางและผิวเผินให้ออกไปจากชีวิตเราได้ขณะที่คนส่วนใหญ่หมดเวลาในวันหนึ่งๆไปกับการหาเงินให้ได้มากขึ้นการหาชื่อเสียงอำนาจและคำชื่นชมให้ได้มากขึ้นแต่ทว่าเมื่อตายไปมีใครเอาอะไรติดตัวไปด้วยได้บ้างความตายคือสิ่งเดียวที่แน่นอนคนเราจึงต้องใช้ความตายเป็นเหมือนกับเข็มทิศนำทางชีวิตผู้เขียนบอกว่าความตายของเพื่อนเขาทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบันรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองและทำตามความฝันของตัวเองโดยที่ไม่ต้องอายใครตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาย้ำเตือนกับตัวเองซ้ำๆว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปการยอมรับความตายของเขาการเข้าใจความเปราะบางของชีวิตมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเขาเลิกสิ่งเสพติดเขาค้นหาและเผชิญหน้ารับผิดชอบกับปัญหาของตัวเองยอมรับความล้มเหลวและเปิดใจรับการปฏิเสธคำจารึกบนป้ายหลุมศพของนักเขียนที่มีนามว่าชาร์ลส์เขียนเอาไว้ว่าอย่าพยายามนักเขียนที่ประสบความสำเร็จเมื่ออายุได้50ปีหลังจากที่ผ่านความล้มเหลวและเกลียดชังตัวเองมาทั้งชีวิตเพราะเขาเป็นทั้งคนติดเหล้าเจ้าชู้ผีพนันหยาบคายและไร้อนาคตไม่ว่าเขาจะขายหนังสือได้มากขนาดไหนและมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่แต่เขาก็เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้คนหนึ่งเท่านั้นตัวเขาเองรู้ดีและเขาเลือกที่จะยอมรับมันเขาไม่เคยพยายามที่จะเป็นมากกว่าที่เขาเป็นความอัจฉริยะในผลงานของเขานั้นไม่ใช่การเอาชนะอุปสรรคได้อย่างเหลือเชื่อไม่ใช่การพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวงการวรรณกรรมแต่ตรงกันข้ามเขาซื่อสัตย์ต่อตัวเองอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับส่วนที่แย่ที่สุดของตัวเขาเองเขาสามารถแบ่งปันเรื่องราวความล้มเหลวของเขาให้คนอื่นรับรู้ได้อย่างไม่ลังเลความสำเร็จที่แท้จริงของชาวก็คือเขายอมรับความล้มเหลวของตัวเองชาวประสบความสำเร็จกับการเป็นนักเขียนนิยายและกวี
เขาตีพิมพ์นิยาย6เรื่องและบทกวีอีกนับร้อยชิ้นหนังสือของเขามียอดขายร่วมกว่า2ล้านเล่มงานของเขาได้รับความนิยมอย่างเหนือความคาดหมายแม้แต่ตัวเขาเองยังประหลาดใจการตามหาสิ่งหนึ่งเป็นการตอกย้ำความจริงที่ว่าคุณยังขาดสิ่งนั้นอยู่อัลเบลกามูกล่าวเอาไว้ว่าคุณจะไม่มีวันมีความสุขถ้าคุณยังไม่หยุดค้นหาความหมายของความสุข คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิต ถ้าคุณยังคงตามหาความหมายของชีวิตอยู่ ถ้าชีวิตมันยาก ถ้าพยายามถึงที่สุดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดังหวัง ความพยายามไม่ใช่ทางออกเดียว คุณยังมีอีกเส้นทางให้เลือกเดิน คือยอมรับและปลดปล่อยมันไป จงปลดปล่อยอีโก้ของคุณและจงยอมรับตัวตนที่คุณเป็น แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง การใช้ชีวิตโดยแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป มันจะทำให้คุณมองข้ามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อคุณเลิกฝืนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเพราะอยากให้คนอื่นพอใจ แล้วหันมาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น การเลิกเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นมากเกินไป การกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ กล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำไม่ได้และทำไม่ไหว มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส มันจะทำให้คุณมีเพื่อนแท้ที่คุยกันได้อย่างเปิดเผยทุกเรื่อง ที่สำคัญ คุณจะใช้ชีวิตได้ด้วยลำแข้งของตัวเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เขียนโดยคุณโกโดโทคิโอ คนดีในที่นี้หมายถึง คนที่ทำตัวเองให้เป็นที่นิยมชมชอบเพื่อไม่ให้ถูกเกลียด มนุษย์เราย่อมต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และไม่ต้องการถูกใครเกลียด แต่หากยึดติดการเป็นที่ชื่นชอบมากเกินไป ก็จะกลายเป็นความกดดันจนทำให้ตัวเองไม่มีความสุข แม้บางครั้ง การมีใจหนักแน่นว่าตัวเราก็คือตัวเรา อาจทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหา แต่ถ้าว่าการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงอย่างจริงใจ มันจะทำให้อีกฝ่ายแสดงความรู้สึกที่แท้จริงกลับมาเช่นกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและลึกซึ้งต่อกัน แม้จะทำให้ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังกลับมาปลองดองคืนดีกันได้ เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ จะนำคุณไปสู่การใช้ชีวิตที่แสนวิเศษ หรือการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ความเป็นอิสระในที่นี้คืออิสระทางกายและทางใจ อิสระทางใจหมายถึง การไม่ปล่อยให้ผู้อื่นมีอิทธิพลหรือควบคุมความรู้สึกของเราได้ และเราต้องใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ มนุษย์ทุกคนย่อมอยากเป็นคนดี ไม่มีใครอยากถูกคนอื่นเกลียด การจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้างได้ แต่ถ้าเราทำมากเกินไป ก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดและเคร่งเครียดได้ คนที่เอาแต่ปั้นยิ้มให้คนอื่นโดยไม่พูดถึงความรู้สึกของตัวเอง หรือคนที่เห็นด้วยกับคนอื่นตลอดเวลา จะถูกคนรอบข้างมองว่ากำลังสวมหน้ากาก การจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นให้ดีขึ้นนั้น ต้องเริ่มจากการสื่อความคิดหรือตัวตนของเรา สังเกตปฏิกิริยาของอีกฝ่ายหรือคนรอบข้าง แล้วตอบรับให้สอดคล้องกับปฏิกิริยานั้น เวลาที่เราบอกกับคนอื่นว่าเราคิดอย่างไร อาจทำให้อีกฝ่ายโกรธ ขำ ดีใจหรือเศร้าใจ แต่เมื่อเราได้เห็นท่าทีนั้นแล้ว เราต้องเรียนรู้ว่าจะต้องตอบสนองกลับไปอย่างไร เพื่อที่เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีและผูกพันกันมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกไป เราก็จะไม่ได้เห็นปฏิกิริยาที่คนอื่นมีกับเรา และเราก็จะไม่รู้ว่าต้องปรับปรุงหรือแก้ไขตรงไหน จริงๆแล้วคนเราทำสิ่งต่างๆอย่างอิสระมากกว่าที่เป็นอยู่ คนดีคือคนที่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่น ดังนั้นหากเราแสดงความเป็นตัวเองแล้วไม่ได้กระทบกระทั่งกับใคร ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกเกลียดน้อยมาก คนที่อยากเป็นคนดีคือคนที่กลัวว่าจะถูกคนอื่นเกลียด
จึงไม่กล้าพูดสิ่งที่อยากพูดออกไปตรงๆคนประเภทนี้จะยอมเก็บกดตัวตนของตัวเองเอาไว้จึงเกิดความเครียดและรู้สึกอึดอัดได้ง่ายในทางกลับกันก็มีคนอีกมากมายที่ไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้แม้จะมีคนเกลียดแต่พวกเขาก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แท้จริงแล้วการถูกเกลียดไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือการกลัวจะถูกเกลียดต่างหากใครที่กลัวถูกคนอื่นเกลียดให้ลองคิดดีๆว่าหากถูกเกลียดแล้วชีวิตเราจะลำบากหรือเกิดผลเสียอะไรบ้างจากนั้นให้คิดต่อว่าถ้าเราพยายามทำให้คนอื่นชอบจะมีข้อดีและข้อเสียต่อตัวเองอย่างไรบ้างแล้วลองนำมาเปรียบเทียบกันเราควรใช้ชีวิตอย่างไรให้สนุกสนานและมีความหมายหากคุณอยากใช้ชีวิตสงบสุขอยู่คนเดียวไม่ต้องการโดดเด่นคุณอาจเหมาะสมที่จะเป็นคนดีต่อไปแต่หากคุณอยากทำสิ่งใดให้เต็มที่อยากประสบความสำเร็จสักอย่างคุณต้องเลิกเป็นคนดีที่อยากให้คนอื่นชื่นชอบและไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครคนทั่วไปมักคิดว่าการอยู่คนเดียวทำให้เหงาการพึ่งพาตัวเองทำให้ต้องสูญเสียความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือคนที่ไม่มีเพื่อนคือคนที่มีปัญหาคนดีมักจะยึดติดกับความคิดของคนอื่นและรู้สึกว่าคนที่เพื่อนน้อยช่างไม่มีค่าพวกเขากลัวความโดดเดี่ยวหรือการใช้ชีวิตโดยลำพังจึงทำให้พวกเขาต้องเก็บกดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้เพราะต้องคอยเอาอกเอาใจคนอื่นเพื่อจะได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเราอาจจำเป็นต้องคบหาคนให้หลากหลายเพื่อเพิ่มทักษะการสื่อสารหรือการใช้ชีวิตในสังคมแต่การมีเพื่อนน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยการจะสร้างสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นย่อมต้องใช้เวลาและเพื่อนที่มีมุมมองหรือความคิดตรงกันกับเราคงมีไม่มากนักการมีเพื่อนน้อยไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิดขอเพียงมีคนที่หัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันเปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่องหากมีเพื่อนแบบนี้ได้มีคนเดียวก็เพียงพอแล้วความจริงที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งในสังคมเราก็คือยิ่งเป็นคนดีก็จะยิ่งจนเพราะคนดีมักมีความคิดว่าเงินเป็นสิ่งสกปรกหรือการคุยเรื่องเงินเป็นเรื่องเสียมารยาทคนดีมักแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไปจึงกลัวว่าถ้าคุยเรื่องเงินจะถูกมองว่าน่ารังเกียจคนที่ไม่ชอบคุยเรื่องเงินจะไม่มีโอกาสได้รับข้อมูลในการสร้างรายได้ดังนั้นหากไม่อยากขัดสนเรื่องเงินหรืออยากมีเงินมากขึ้นเราจะต้องคุยเรื่องเงินให้มากขึ้นการเข้าใกล้คนที่มีความรู้เรื่องเงินจะทำให้เรารู้โอกาสสร้างรายได้รู้การบริหารจัดการเงินการประหยัดเงินและรู้เทคนิคการซื้อของอย่างชาญฉลาดด้วยคนดีมักไม่ค่อยเอ่ยปากตักเตือนใครเพราะไม่อยากถูกเกลียดแม้การตักเตือนนั้นจะเป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายเวลาอยู่ที่ทำงานก็มักทำตัวกลมกลืนกับคนอื่นคนแบบนี้จะไม่ถูกเกลียดก็จริงแต่คนอื่นก็จะไม่เชื่อใจด้วยคนดีกลัวการถูกเกลียดและกลัวการถูกคนรักทิ้งจึงมักทำตามหรือปรับตัวเองให้เข้ากับอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่กล้าทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองการทำเช่นนี้เมื่อเวลาผ่านไปนานๆจะทำให้อีกฝ่ายเบื่อหน่ายแล้วอาจต้องเลิกรากันไปในที่สุดหากไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เราต้องแสดงความต้องการของตัวเองออกมาให้ชัดเจนอะไรที่ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอะไรที่ไม่อยากให้ทำก็ต้องบอกว่าอย่าทำหรือพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปให้ชัดเจนว่าอยากให้ทำแบบนี้หรือไม่อยากให้ทำแบบนี้คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองชัดเจนจะมีบรรยากาศรอบตัวที่ดูภูมิฐานทำให้คนอยากเข้าใกล้เพราะรู้สึกว่าหลอกลวงไม่ได้การจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนั้นเราต้องใช้เวลาเผชิญหน้ากับจิตใจของตัวเองพูดคุยกับตัวเองเพื่อที่จะเลิกเป็นในสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขเมื่อคุณเลิกเป็นคนดีคุณจะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อคุณเลิกกลัวที่ต้องอยู่คนเดียวคุณจะใช้ชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองและตัดสินใจทำอะไรได้ด้วยตัวเองเมื่อคุณเลิกเกรงใจคนอื่นจนเกินเหตุคุณจะเครียดน้อยลงและใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส
เมื่อคุณเลิกกังวลกับการมีเพื่อนน้อย คุณจะมีเพื่อนที่คุยกันได้อย่างเปิดเผยทุกเรื่อง เมื่อคุณเลิกกลัวการถูกเกลียด คุณจะไม่เครียดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เมื่อคุณเลิกเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับอีกฝ่าย คุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากขึ้น เมื่อคุณเลิกใช้ชีวิตในสังคมที่ถูกสร้างขึ้น คุณจะได้ใช้ชีวิตท่ามกลางกลุ่มคนที่คุณต้องการ เมื่อคุณเลิกติดสอยห้อยตามเพื่อนๆ คุณจะมีเวลาพัฒนาเนื้อแท้ของตัวเอง เมื่อคุณเลิกคิดว่าฉันใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้ คุณจะมีความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณเลิกปั้นหน้ายิ้มเสแสร้ง คุณจะยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ และรอยยิ้มของคุณมันจะสร้างเสน่ห์ให้คุณ เมื่อคุณเลิกนิสัยปฏิเสธไม่เป็น คุณจะใช้เวลาและเงินของตัวเองได้อย่างคุ้มค่า เมื่อคุณเลิกเกรงใจจนเกินเหตุ คุณจะเครียดน้อยลงและใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส เมื่อคุณเลิกเป็นแค่คนธรรมดา คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยทางของตัวเอง เมื่อคุณเลิกแคร์สังคม คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ เมื่อคุณเลิกประเมินตัวเองต่ำเกินไป คุณจะได้รับค่าตอบแทนและโอกาสมากขึ้น เมื่อคุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะได้ลงมือทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มความสามารถ คุณจะเห็นพัฒนาการของตัวเองและมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณเลิกยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ คุณจะต่อสู้ในสังเวียนสำคัญได้ เมื่อคุณเลิกหวาดกลัวสายตาเย็นชาของคนอื่น คุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองคิดได้อย่างอิสระ เมื่อคุณเลิกเก็บซ่อนอารมณ์ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากขึ้น เมื่อคุณเลิกผูกมัดอีกฝ่าย คุณจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อใจและเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อคุณเลิกเก็บกดอารมณ์ของตัวเอง คุณจะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืดยาวได้ เมื่อคุณเลิกทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ความสัมพันธ์ของคุณจะเสมอภาคกัน เมื่อคุณเลิกพยายามทำให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ คุณจะเข้าหาคนอื่นด้วยความจริงใจ และคุณก็จะได้รับความจริงใจกลับมา หากเราเชื่อมั่นในความคิดและวิธีการใช้ชีวิตของตัวเอง เราจะไม่ใส่ใจสายตาของคนอื่นจนเกินไป ผู้เขียนไม่ได้หมายความว่าเราต้องดึงดันความคิดของตัวเองแล้วบังคับให้คนอื่นเห็นชอบด้วย แต่หมายความว่าเราต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่าง ความแตกต่างที่ว่าเราก็เป็นเรา คนอื่นก็เป็นคนอื่น เราชอบสิ่งนี้และไม่ชอบสิ่งนี้ เราต้องมีสติแยกแยะได้ เราต้องเปิดกว้างเพื่อยอมรับความแตกต่าง อย่าสนใจว่าใครจะคิดอย่างไร กับเป้าหมายที่แท้จริงของความคิดหรือพฤติกรรมของเรา สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเอง เพราะเราคือคนถือพวงมาลัยขับเคลื่อนชีวิตนี้ด้วยตัวเอง ดังนั้นจงใช้ชีวิตที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ฉันมีความสุขจังเลยในทุกๆวัน ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข โฉมหน้าของด้านมืด คือทุกอย่างที่เราเกลียด ต่อต้านและปฏิเสธ มันเป็นเหมือนคลังเก็บด้านต่างๆที่เรายอมรับไม่ได้ ที่เราแซงว่าไม่ได้เป็น ที่เราละอายที่จะเป็น มันคือโฉมหน้าที่เราไม่อยากแสดงให้โลกและตัวเองเห็น แท้จริงแล้วในความมืดนี่แหละ ที่จะทำให้คุณได้พบความสุขและสิ่งเติมเต็ม เมื่อคุณโอบรับด้านมืด และปล่อยให้มันอยู่ร่วมกับด้านอื่นๆอย่างเท่าเทียม คุณจะเห็นของขวัญที่มันนำมาให้ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ คุณจะมองเห็นความเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง และคุณจะมีชีวิตที่งอกงาม หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า ด้านมืดของผู้ตามหาแสงสว่าง เขียนโดยเดบบี้ฟอร์ด แง่มุมดำมืดที่เราเชื่อว่ายากจะยอมรับ ที่ฝังลึกอยู่ในจิตส่วนลึก ที่ซ่อนตัวจากเราและคนอื่น มันคือแก่นแท้ของความเป็นเรา มันเป็นของขวัญอันล้ำค่า การเผชิญหน้าและยอมรับกับด้านมืดต่างๆในตัวเรา ทั้งดีและชั่ว ทั้งมืดและสว่าง
จะทำให้เราเป็นอิสระเงามืดมีไว้เพื่อสอนเรานำทางเราและเป็นของขวัญให้เราชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเราหยุดเป็นปฏิปักษ์ต่อเงามืดของตัวเองเงามืดคือคนที่เราไม่อยากเป็นเราต้องฝ่าเข้าไปในความมืดเพื่อจุดแสงสว่างขึ้นมาเราทุกคนต่างก็ขังด้านมืดที่ไม่ชอบเอาไว้โดยหารู้ไม่ว่าการทำแบบนั้นคือการปิดตายส่วนที่ล้ำค่าที่สุดไปเรามีชีวิตอย่างเชื่อฝังใจว่าสิ่งที่จะมีความศักดิ์สิทธิ์ต้องสมบูรณ์แบบแต่ความจริงนั้นมันตรงกันข้ามการจะมีความศักดิ์สิทธิ์คือการเป็นองค์รวมไม่แยกส่วนและการเป็นองค์รวมไม่แยกส่วนคือการเป็นทุกสิ่งทั้งด้านบวกและลบทั้งด้านดีและเลวทั้งเทวดาและซาตานเมื่อเราให้เวลากับการค้นหาเงามืดในตัวเองเราจะได้รับของขวัญที่มาพร้อมเงามืดเราจะเข้าใจว่ามีขุมทองอยู่ในความมืดเราต่างต้องหาทองคำเพื่อหวนคืนสู่ตัวตนศักดิ์สิทธิ์ของเราเพราะทุกด้านในตัวเราล้วนมีของขวัญอารมณ์และนิสัยทุกอย่างที่เรามีจะช่วยแสดงหนทางเข้าถึงสัจธรรมและการรวมเป็นหนึ่งเดียวเราทุกคนต่างก็มีเงามืดที่เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงทั้งหมดของเราเงามืดดำรงอยู่เพื่อชี้ให้เห็นว่าเรายังขาดพร่องตรงส่วนไหนเงามืดมีอยู่เพื่อสอนให้เรารู้จักรักรู้จักให้อภัยและเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นและตัวเราเองเมื่อใดที่เราโอบรับเงามืดเราก็จะได้รับการเยียวยามันไม่ใช่แค่ความดำมืดเท่านั้นที่หาทางสู่ส่วนลึกของเงามืดแต่มันยังมีเงาสว่างที่เราฝังพลังอำนาจฝังความสามารถและความเป็นเนื้อแท้ของเราเอาไว้ด้วยด้านมืดของจิตนั้นจะมืดมนก็ต่อเมื่อมันถูกฝังลืมและซ่อนเร้นเมื่อเรานำด้านมืดขึ้นสู่แสงสว่างแห่งการตระหนักรู้แล้วหาของขวัญศักดิ์สิทธิ์ให้เจอด้านมืดจะทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ที่เป็นอิสระ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เราเห็นในตัวคนอื่นนั้นอยู่ในตัวเราโลกจะเปลี่ยนไปทั้งหมดมนุษย์ทุกคนถูกสอนให้เชื่อว่าเราต่างจากคนอื่นบางคนก็คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นบางคนเชื่อว่าตัวเองยังไม่ดีพอชีวิตเราถูกหล่อหลอมขึ้นจากการตัดสินเหล่านี้ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เราหลงคิดว่าเราแยกขาดจากกัน มันได้สร้างกำแพงทั้งภายนอกและภายในขึ้นมากั้นเราไม่ให้โอบรับความเป็นทั้งหมดของตัวเรา สิ่งที่เราเห็นหรือรับรู้ได้นั้นล้วนเป็นสิ่งที่เราเป็น เรายังสามารถรู้จักมันได้ในตัวคนอื่นด้วย ถ้าความกล้าหาญของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้เรา นั่นคือภาพสะท้อนความกล้าหาญในตัวเรา ถ้าเราคิดว่าใครบางคนเห็นแก่ตัว นั่นคือภาพสะท้อนความเห็นแก่ตัวในตัวเรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แสดงมันออกมา แต่ถ้าว่าเราก็เป็นทุกอย่างที่เราตัดสินและยกย่อง มันไม่สำคัญว่าเราจะมีผิวสีอะไร น้ำหนักเท่าไรหรือนับถือศาสนาอะไร เพราะเราทุกคนต่างก็มีคุณสมบัติที่เป็นสากลร่วมกัน คุณสมบัติแต่ละด้านในตัวเราต้องการความรักและความเข้าใจ ถ้าเรายังไม่ยินดีจะให้ตัวเองแล้วจะหวังให้โลกมาให้เราได้อย่างไร ในขณะที่เราเป็นเราเราก็เป็นจักรวาลด้วย การรักตัวเองต้องซึมซาบเข้าไปบำรุงหล่อเลี้ยงตัวตนของเราทุกระดับ มีคนจำพวกหนึ่งที่รักตัวตนภายใน แต่ไม่อาจมองกระจกดูตัวตนภายนอกได้เกิน1 นาที อีกจำพวกหนึ่งก็หมดเวลาและเงินทองไปกับตัวตนภายนอก และลงเอยด้วยการเกลียดตัวตนภายใน ถึงเวลาแล้วที่ต้องนำตัวตนทั้งหมดของเราออกมารับแสงสว่างเพื่อจะได้เลือกปรับเปลี่ยนทุกพื้นที่ในชีวิตทั้งภายนอกและภายในอย่างรู้ตัว เมื่อเรารักและโอบรับคุณสมบัติทุกด้านของตัวเองเราจะรักและโอบรับคุณสมบัติทุกด้านของทุกคนได้การโยนสิ่งที่อยู่ในตัวเราไปใส่ตัวคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเป็นปรากฏการณ์ที่น่าพิศวงที่โรงเรียนไม่ได้สอนมันคือการถ่ายโอนพฤติกรรมที่ไม่รู้ตัวของเราไปยังคนอื่นโดยไม่เจตนาเราจึงคิดว่าคุณสมบัตินี้อยู่ในตัวคนอื่น
เวลาเรากังวลเกี่ยวกับอารมณ์และตัวตนบางด้านที่เราไม่ยอมรับเราจะโยนคุณสมบัติเหล่านั้นให้คนอื่นหรือทิ้งมันไปนั่นคือกลไกป้องกันตัวของเราถ้าเราไม่พอใจความน่ารังเกียจของคนอื่นนั่นก็เพราะว่าเราไม่โอบรับความน่ารังเกียจของตัวเองถ้าเราไม่พอใจความอวดดีของคนอื่นนั่นก็เพราะว่าเราไม่โอบรับความอวดดีของตัวเองไม่มีใครอยากพบว่าตัวเองน่ารังเกียจหรืออวดดีหรอกแต่เราต้องระลึกว่ามีของขวัญอยู่ในคุณสมบัติแต่ละด้านและการจะได้รับของขวัญนั้นเราต้องรับรู้ถึงมันเราต้องยอมรับและโอบรับคุณสมบัติเหล่านี้ความขุ่นเคืองที่เรามีต่อพฤติกรรมของคนอื่นนั้นมักเกี่ยวกับด้านที่ยังไม่ได้รับการสะสางในตัวเราโยนข้อบกพร่องของตัวเองไปใส่ในตัวคนอื่นเราบอกคนอื่นถึงสิ่งที่ควรจะบอกตัวเองเวลาเราตัดสินคนอื่นเรากำลังตัดสินตัวเองถ้าเราโจมตีตัวเองไม่หยุดหย่อนด้วยความคิดเชิงลบเราจะโจมตีคนรอบตัวทางคำพูดอารมณ์และร่างกายหรือไม่เราก็จะทำร้ายตัวเองด้วยการทำลายชีวิตบางด้านของตัวเองสิ่งที่เราทำและพูดไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะไม่เคยมีเรื่องบังเอิญในชีวิตที่เราสร้างขึ้นโลกนี้คือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นตัวเราเสมอนิสัยทุกอย่างมีอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างและนิสัยทุกอย่างยอดเยี่ยมในแบบของมันเองอิสรภาพคือการมีสิทธิ์เลือกเป็นใครหรืออะไรก็ตามที่เราอยากเป็นในทุกขณะของชีวิตถ้าเราทำอะไรบางอย่างเพื่อจะได้ไม่เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็จำกัดอิสรภาพและปล้นความพลั่งพร้อมของตัวเองถ้าเราขี้เกียจไม่ได้เราก็ไม่อาจเป็นอิสระได้ถ้าเรารับมือกับพฤติกรรมของคนอื่นด้วยการทำตัวตรงข้ามลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าเราเป็นเหมือนพวกเขาหรือเปล่ามันไม่ใช่แค่นิสัยเชิงลบเท่านั้นที่เราโยนให้คนอื่นแต่ยังรวมถึงนิสัยเชิงบวกด้วยคนส่วนใหญ่โยนความอัจฉริยะความสร้างสรรค์พลังอำนาจและความสำเร็จไปยังคนอื่นถ้าเราอยากเป็นเหมือนคนอื่นนั่นเป็นเพราะเรามีคุณสมบัติที่เป็นเหมือนเขาเราควรค่าต่อการมีสิ่งใดก็ตามที่เราเห็นและปรารถนาอย่างแท้จริงเมื่อเราเริ่มทำความฝันและเป้าหมายให้กลายเป็นจริงเราจะสนใจสิ่งที่คนอื่นทำน้อยลงเราต้องเป็นฮีโร่ให้ตัวเองและทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือเรียกคืนคุณสมบัติเชิงบวกที่เราโยนให้คนอื่นไปกลับมาทุกความปรารถนาจากหัวใจมีไว้ให้เราค้นพบและแสดงมันออกมาสิ่งที่มาดลใจเราก็คือคุณสมบัติของตัวเราเองจงระบุมันออกมาชัดๆถึงสิ่งที่เราชื่นชมในตัวคนอื่นแล้วหาคุณสมบัตินั้นในตัวเองถ้าเราตั้งปณิธานจะเป็นอะไรสักอย่างนั่นเป็นเพราะเรามีศักยภาพที่จะแสดงสิ่งที่เห็นนั้นให้ปรากฏออกมาทุกความปรารถนามีกลไกที่ทำให้สมหวังอยู่ในตัวมันเองเรามีความปรารถนาที่จะแสดงความปรารถนาจากหัวใจและเป็นสิ่งนั้นได้ถ้าเราสามารถนึกฝันถึงและเชื่อว่ามันเป็นไปได้เราก็จะทำมันให้กลายเป็นจริงได้ภายในตัวเราแต่ละคนมีเนื้อแท้ส่องสว่างดังทองคำซ่อนอยู่เนื้อแท้นี้ก็คือจิตวิญญาณของเราเองซึ่งบริสุทธิ์สูงส่งและส่องสว่างแต่ทองคำนี้ถูกดินพอกไว้เนื่องจากความกลัวหน้ากากทางสังคมคือใบหน้าที่เราแสดงต่อสังคมเมื่อเราเผยเงามืดออกมาเราจะเห็นหน้ากากที่เราสวมอยู่เราต้องมองดูหน้ากากนี้ด้วยความรักความเมตตาเพื่อที่เราจะได้พบกับคุณค่ามหาศาลอันเกิดจากการเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเปลือกนอกคือนิสัยด้านที่ต้องเผชิญกับโลกซึ่งปิดบังนิสัยที่กลายเป็นเงามืดของเราเงามืดถูกปิดบังไว้มิดชิดจนเราแสดงนิสัยให้โลกเห็นแค่ด้านเดียวจริงๆแล้วในตัวเรามีคุณสมบัติตรงข้ามอยู่บางคนสวมหน้ากากความเป็นคนแข็งๆไว้ปิดบังความอ่อนไหวหรือสวมหน้ากากความเป็นคนอารมณ์ขันไว้ปิดบังความเศร้าคนที่ทำเป็นรู้ทุกเรื่องมักปิดบังความรู้สึกโง่เขลาของตัวเองขณะเดียวกันคนที่อวดดีก็คือคนที่ไม่กล้าเผยให้เห็นว่าขาดความมั่นใจคนที่ดูสุขุมกำลังปิดบังความเงอะงะของตัวเองไว้
แล้วก็มีคนที่ยิ้มเพื่อปิดบังความโกรธด้วย เราต้องมองให้ไกลกว่าหน้ากากสังคมเพื่อค้นพบเนื้อแท้ของเรา เราคือเซียนแห่งการปิดอำพรางหลอกคนอื่นแล้วก็ยังหลอกตัวเองด้วย เราต้องถอดรหัสเรื่องโกหกนั้นออกมา เวลาเราไม่พอใจชีวิต ไม่มีความสุขกายสบายใจหรือไม่สมหวัง เราจะรู้ว่าเรื่องโกหกกั้นขวางเราอยู่ นี่คือวิธีที่จะเห็นการทำงานของเงามืด เราจำเป็นต้องมองให้ทะลุเพื่อจะเห็นว่าเปลือกนอกนั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่ขัดขวางไม่ให้เราสมหวัง แต่คือสิ่งที่ช่วยปกป้องเราด้วย เปลือกนอกมีไว้เพื่อนำทางเราสู่วิถีจิตวิญญาณ การกลับไปสำรวจเหตุการณ์ อารมณ์และประสบการณ์ที่นำไปสู่การสร้างเปลือกนอก จะนำทางให้เราได้กลับไปโอบกอดตัวตนทั้งหมด เปลือกนอกคือเครื่องชี้ทางสู่การพัฒนาตัวเอง เปลือกนอกประกอบด้วยทุกสิ่งที่เราเป็นและไม่อยากเป็น ไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันเราจะเจ็บปวดสักเพียงใด ถ้าเรามองตัวเองอย่างซื่อสัตย์และใช้ข้อมูลเปลือกนอกเป็นเครื่องชี้นำทาง เราจะเข้าถึงสัจธรรมในที่สุด เมื่อเรารู้จักตัวตนทั้งหมดแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เปลือกนอกปกป้องเราอีก เราจะปล่อยให้หน้ากากหลุดร่วงออกไปเอง และเผยใบหน้าที่แท้จริงให้โลกเห็น คนส่วนใหญ่เปิดเผยเงามืดได้น้อยมากเพราะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ทันทีที่เรายอมรับคุณสมบัติทุกด้านทั้งดีและเลว และยอมให้ตัวเองเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา คนอื่นจะเป็นกระจกช่วยเราถอดรหัสเปลือกนอกของเราได้ จงสอบถามคนใกล้ชิดเรา คนในครอบครัวและเพื่อนๆของเรา ขอให้พวกเขาบอกสิ่งที่พวกเขาชอบในตัวเรามากที่สุด และบอกสิ่งที่พวกเขาชอบในตัวเราน้อยที่สุด คนอื่นมักจะเห็นตัวเรามากกว่าที่เราเห็นตัวเอง การสอบถามเพื่อจะรู้ว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับเรา คือเสียงสะท้อนและพรอันประเสริฐ เราต้องมีความกล้าหาญและตั้งใจเพื่อจะได้เห็นตัวตนทั้งหมดของตัวเอง ถ้าเราไม่พร้อมจะรับฟังความจริง เราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ผู้คนมักต้องผ่านช่วงเวลาโศกเศร้าหลังพบส่วนที่เก็บซ่อนไว้มานาน เราต้องปล่อยให้ตัวเองโศกเศร้าหรือโมโหสักครู่ จำไว้ว่าแก่นแท้ในตัวเราไม่ได้เปลี่ยนไป ขณะที่เราส่งอารมณ์และแรงกระตุ้นบางอย่างไปที่เงามืด เราก็ไม่ได้เปลี่ยนไป ความจริงอันแสนวิเศษก็คือเราดำรงอยู่ลึกลงไปภายในตัวเอง การได้รู้ซึ้งถึงเงามืด คือหนทางแห่งการระลึกว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร หลังจากที่เรารับรู้ถึงคุณสมบัติหรือตัวตนด้านที่เราทอดทิ้งไป เราต้องยอมรับให้ได้ว่าคุณสมบัติเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเรา อยู่ในตัวเราและเป็นของเรา เราไม่จำเป็นต้องชอบคุณสมบัติทั้งหมด เราก็แค่ยินดีที่จะยอมรับว่ามันอยู่ในตัวเราและตัวคนอื่น คุณสมบัติบางอย่างก็ง่ายที่จะยอมรับ แต่คุณสมบัติที่เราพยายามปฏิเสธนั้นมันยากกว่า จงตั้งใจมองมันด้วยสายตาคู่ใหม่ให้ทะลุถึงกลไกป้องกันตัว กลไกที่ทำให้เราพูดอยู่อย่างเดียวว่า ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น จงยินดีที่จะพบว่าเราเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากเป็น ลองให้โอกาสตัวเองได้รู้จักทุกคุณสมบัติที่มีในตัวเอง แล้วเราจะค้นพบของขวัญที่ซ่อนอยู่ในนั้น เราต้องเรียกคืนคุณสมบัติที่เราเคยปฏิเสธและแอบซ่อนไว้ จากนั้นใช้เวลาพิจารณาว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา คนกล้าหาญ น่าสนใจและฉลาดปราดเปรื่องนั้น คือคนที่ไม่อยากโง่และทึ่ม การตัดสินใจว่าจะไม่เป็นคนโง่และทึ่มในสายตาของคนทั้งโลก จะผลักดันชีวิตให้เขาแข่งกับตัวเองตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าโง่และทึ่ม มันจึงทำให้เขาพยายามมากขึ้นและมากขึ้น มันช่วยให้มีความมุ่งมั่นและแรงผลักดันมหาศาล ที่จะทำให้โลกรู้ว่าเขาเป็นคนฉลาดและน่าสนใจ มันจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต นี่แหละคือของขวัญจากคุณสมบัติด้านมืดโง่และทึม เราจะไม่รู้จักความฉลาด ถ้าเราไม่รู้จักความโง่ เราจะไม่รู้จักความน่าสนใจ ถ้าไม่รู้จักความทึม เมื่อเราถูกผลักดันด้วยการไม่อยากเป็นบางอย่าง บ่อยครั้งที่เราจะกลายเป็นสิ่งที่ตรงข้าม การซ่อนเร้นความโง่และทึ่มเอาไว้อย่างเดียว
การไม่ยอมรับและไม่โอบรับมันเอาไว้จะส่งผลเสียต่อชีวิตได้เหมือนกัน มันจะปล้นสิทธิในการเลือกสิ่งที่อยากทำจริงๆในชีวิต มันจะทำให้เราไม่มีอิสระในการไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อน ไม่ได้ใช้เวลาในตอนเย็นเล่นหรือพักผ่อน เพราะมัวแต่กลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นคนโง่ๆทึมๆจึงทำให้มองไม่เห็นโอกาสอันดีที่จะได้พักร่างกายและวิญญาณ ถ้าเราซื่อสัตย์และยอมรับคุณสมบัติทุกอย่างในตัวเรา ถ้าเรารู้สึกดีกับชีวิตของตัวเอง เราก็แทบจะไม่ใส่ใจว่าใครจะพูดถึงเราอย่างไร การใช้เงามืดในจิตใจให้เป็นของขวัญคือการแอบซ่อนความโง่และทึ่มเอาไว้ โดยการมุ่งมั่นพยายามให้ตัวเองกลายเป็นคนประสบความสำเร็จ การยอมรับและโอบรับเงามืดในจิตใจตัวเองเอาไว้ มันจะทำให้ไม่กลัวที่จะโดนใครว่าโง่และทึ่ม มันจะทำให้เราไม่เคร่งเครียดกับชีวิตมากเกินไป การยอมรับและโอบรับคุณสมบัติทุกอย่างของตัวเอง มันจะทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริง เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้คุณสมบัติทุกอย่างในตัวเรา เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับมันได้อย่างมีความสุข เพื่อจะเป็นคนที่เป็นของแท้อย่างแท้จริง เราต้องปล่อยให้คุณสมบัติที่เรารักและยอมรับ อยู่ร่วมกับคุณสมบัติที่เราปฏิเสธและแอบซ่อนไว้ เมื่อเราประคองคุณสมบัติทุกอย่างเอาไว้ในมือโดยไม่ตัดสิน คุณสมบัติเหล่านั้นจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเราอย่างเป็นธรรมชาติ จากนั้นเราจะถอดหน้ากากและยืนตระหง่านโอบกอดโลกภายนอกและโลกภายในของเราเองได้ คนส่วนใหญ่โหยหาที่จะพบความสุขในจิตใจ นี่คือการแสวงหาอันยาวนานในชีวิต คือภารกิจที่เรียกร้องการโอบรับตัวตนทั้งหมดของเรา เราต้องเตรียมตัวรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เรากลัว เพื่อจะฝ่าทะลวงอัตราตัวตนและกลไกป้องกันของมัน เราต้องเงียบทุกเสียง เราต้องรวบรวมความกล้า เราต้องฟังเสียงจากภายในตัวเอง เมื่อเรายอมให้ตัวเองได้ยินเสียงจากตัวตนด้านที่เราไม่ยอมรับ มันจะนำเรากลับคืนสู่ความสมดุลและกลมกลืนกับธรรมชาติ มันจะฟื้นคืนความสามารถในการแก้ปัญหา มันจะส่องจุดหมายในชีวิตให้ชัดเจน มันคือของขวัญอันล้ำค่าที่จะนำเราไปสู่ตัวตนที่แท้จริง ความเชื่อมั่นและศรัทธา มักเป็นปัญหาใหญ่เสมอเมื่อเราเริ่มสื่อสารกับเสียงภายในตัวเอง การทำสมาธิเป็นวิธีที่ดีเลิศในการเงียบเสียงความคิด การมีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจและการผ่อนคลายร่างกาย จะช่วยให้เราหลุดจากความคิดได้ อีกวิธีที่ง่ายและรวดเร็วคือการเต้นรำ ลองเปิดดนตรีที่เราชอบเบาๆ แล้วปล่อยตัวเองไปกับเสียงดนตรีสักครึ่งชั่วโมง จากนั้นนั่งลงหลับตาและเริ่มตามลมหายใจ ทันทีที่อยู่ในสภาวะเงียบสงบอย่างแท้จริง เราจะเริ่มแยกออกว่าอะไรคือเสียงจากหัวใจและอะไรคือเสียงจากสมอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติบ่อยๆ ทันทีที่แยกแยะได้ การค้นพบเงามืดในตัวเราจะง่ายขึ้น หัวสมองนั้นไร้ความเมตตา ส่วนหัวใจนั้นเปี่ยมไปด้วยเมตตาเสมอ เราต้องโอบรับเงามืดเอาไว้ด้วยความยินดี ในช่วงที่นั่งสมาธิเราจะเห็นคนที่รู้จัก อาจเป็นคนในครอบครัว แฟนเก่าหรือเจ้านายเก่า เมื่อใบหน้าเหล่านั้นปรากฏขึ้นจากจิตส่วนลึก จงอยู่กับมันและค้นหาสิ่งที่พวกเขากำลังสอนว่า พวกเขาอาจกำลังบอกว่าเงามืดในใจเราคืออะไร เพื่อที่เราจะได้ยอมรับและโอบรับมันเอาไว้ด้วยความเมตตา เงามืดอยู่เพื่อรอให้เรามองเข้าไปแล้วเรียกมันออกมา เงามืดไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการใส่ใจและยอมรับ มันคือเสียงจากอนาคตไม่ใช่อดีต มันอยู่ตรงนั้นเพื่อนำทาง โอบกอดและปลอบโยนเรา ไม่ว่าเงามืดจะออกมาในรูปลักษณ์ที่เรารู้จักหรือออกมาเป็นเงาทะมึน ถ้าเราเป็นมิตรกับตัวเอง เราจะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกลียดและไม่ยอมรับ เราจะเปิดโลกภายในและเข้าถึงได้ทั้งจักรวาล เราจะสามารถมอบทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการทำให้ตัวเองมีความสุขได้ เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนทั้งหมด จงยอมรับความยิ่งใหญ่ในตัวเรา คุณสมบัติทุกอย่างทั้งที่ชอบและไม่ชอบ สามารถส่งผลดีต่อชีวิตเรา
การคิดว่ามีเพียงความดำมืดคือการหลอกตัวเอง เพราะแสงสว่างมีอยู่ทุกที่ในตัวเรา มีคำสอนโบราณกล่าวเอาไว้ว่าโลกคือครูของผู้มีปัญญาแต่เป็นศัตรูของผู้เบาปัญญาไม่มีเหตุการณ์ใดที่เจ็บปวดในตัวมันเองจะเจ็บปวดหรือไม่ล้วนขึ้นอยู่กับมุมมองทุกสิ่งในโลกใบนี้เกิดขึ้นเพราะมันต้องเกิดไม่ใช่เรื่องผิดพลาดและไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าอยากมีปัญญาและเป็นอิสระจากอดีตเราต้องรับผิดชอบต่อทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตการรับผิดชอบหมายถึงการบอกตัวเองว่าฉันทำเองเมื่อเรารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในชีวิตเราจะก้าวออกจากโลกที่คอยถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉันเราจะก้าวไปสู่โลกใบใหม่ที่บอกตัวเองว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันเพื่อให้ฉันได้เรียนรู้มันเป็นสิ่งหนึ่งในเส้นทางชีวิตของฉันเมื่อตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ของความเจ็บปวดและสิ้นหวังจงเรียนรู้และมองหาสิ่งดีๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เจอแล้วเราจะสำนึกขอบคุณในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเผชิญหน้าและยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการแทนที่ความรู้สึกเชิงลบด้วยความรู้สึกเชิงบวกคือการหันเหทิศทางชีวิตโดยการเลือกตีความในแบบที่พาเราไปข้างหน้าการตีความใหม่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเปลี่ยนแปลงเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นเหตุการณ์ที่รอการตีความมันไม่มีความหมายในตัวเองแต่ละคนเห็นโลกผ่านเลนส์ที่ต่างกันเราจึงรับรู้เหตุการณ์ต่างกันการรับรู้และตีความนี่แหละที่ส่งผลต่อสภาวะอารมณ์การรับรู้และตีความของเราเองนี่แหละที่ปฏิเสธความรับผิดชอบและตำหนิคนอื่นเราตำหนิใครหรือในเมื่อเราเองก็เห็นแก่ตัวถึงเวลาเลิกตกเป็นเหยื่อแล้วเมื่อเราแสดงความรับผิดชอบเราจะยอมรับความเห็นแก่ตัวเราจะปลดปล่อยความเอื้อเฟื้อที่มีออกมาเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราด้วยการตีความจงเปลี่ยนการตีความเพื่อบรรเทาอารมณ์เชิงลบเพื่อเรียกพลังเชิงบวกกลับคืนมาให้ตัวเองเราอยู่ในยุคทางเลือกใหม่ทางเลือกแห่งการเปิดหัวใจเพื่อเยียวยาและเติบโตเราสามารถสละทิ้งสิ่งที่เป็นอยู่เพื่อจะกลายเป็นสิ่งใหม่สิ่งเดียวที่ขัดขวางไม่ให้เรามีตัวตนที่แท้จริงคือความกลัวความกลัวบอกเราว่าเราไม่อาจทำฝันให้กลายเป็นจริงได้ความกลัวมันบอกกับเราว่าอย่าเสี่ยงมันคอยขัดขวางเรามันทำให้เรามีชีวิตแบบครึ่งๆกลางๆเพื่อจะก้าวข้ามความกลัวนี้เราต้องเผชิญหน้ากับมันเราต้องแทนที่ความกลัวด้วยความรักเราถึงจะโอบรับมันเอาไว้ได้ทันทีที่เราโอบรับความกลัวไว้ได้เราจะเลือกที่จะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปความรักจะเปิดโอกาสให้เราตัดห่วงโซ่ของความกลัวได้คนส่วนใหญ่ถูกสอนมาว่าอย่าเป็นคนอวดดีหรือมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเราจึงฝังของขวัญล้ำค่าเอาไว้คุณสมบัติเชิงบวกทั้งหลายจึงกลายเป็นเงาสว่างเราใส่เงาสว่างไว้ในถุงย่ามใบเดียวกันกับเงามืดการจะเรียกคืนคุณสมบัติด้านสว่างนั้นยากพอๆกับด้านมืดสิ่งเดียวที่เราต้องทำเพื่อแสดงมันออกมาคือเลิกปิดบังยอมรับและโอบรับคุณสมบัติแต่ละอย่างเราต้องยินดีที่จะพูดว่าฉันเป็นอย่างนั้นไม่ว่ามันจะเป็นด้านมืดหรือสว่างด้านดีหรือด้านเลวเราต้องยินดีที่จะพูดว่าฉันเป็นอย่างนั้นความรู้สึกเจ็บปวดจากการโอบรับคุณสมบัติบางอย่างที่เราปฏิเสธเป็นหัวใจสำคัญในกระบวนการนี้เราอาจรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดตัวเองรู้สึกกลัวรู้สึกละอายรู้สึกผิดหรืออื่นๆอีกมากมายขอให้เราอยู่กับความรู้สึกนั้นไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรจงอย่าบ่ายหนีจงอยู่กับมันจนกระทั่งเป็นอิสระจากอารมณ์ที่ครอบงำเราสันติสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเราเลิกแซงเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจงเปิดโอกาสให้โลกภายในแสดงตัวออกมาแล้วเราจะได้เห็นเส้นทางแห่งอิสรภาพการให้อภัยเป็นก้าวสำคัญที่สุดของเส้นทางสู่การรักตัวเองเราต้องมองตัวเองด้วยความใส่ซื่อแบบเด็กและยอมรับความพลั้งพลาดด้วยความรักเมตตา
โลกเป็นกระจกสะท้อนภาพกลับมาให้เราเห็นถ้าเรารักเอาใจใส่และชื่นชมตัวเองจากภายในโลกภายนอกจะแสดงให้เห็นในแบบเดียวกันถ้าเราอยากได้ความรักมากขึ้นจงรักตัวเองให้มากขึ้นถ้าเราอยากได้การยอมรับจงยอมรับตัวเองถ้าเรารักและเคารพตัวเองจากส่วนลึกของหัวใจเราจะรักและเคารพตัวเองอย่างจริงใจมันจะนำพาให้เรารักและเคารพคนอื่นอย่างจริงใจด้วยถ้ารู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง1 ปีเราจะทำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเราจะเลือกเส้นทางชีวิตแบบเดิมไหมลองหลับตาและกำหนดจิตใจไปยังส่วนลึกภายในที่รู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายถามตัวเองว่าตอนนี้อยากทำอะไรในชีวิตทำไมถึงไม่เดินตามความฝันเรากำลังกลัวอะไรถามตัวเองอีกครั้งว่าถ้ามีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง1 ปีจะทำอะไรเราจะทำอะไรต่างไปจากเดิมบ้างจงอยู่กับคำตอบที่ผุดขึ้นในความเงียบของหัวใจแล้วตั้งปณิธานว่าจะเปลี่ยนชีวิตเพื่อทำฝันให้กลายเป็นจริงจงฟังความจริงจากหัวใจเสมอจงให้จักรวาลนำทางสู่ความปรารถนาของหัวใจจงบอกตัวเองและจักรวาลว่าฉันมีค่าพอที่จะมีสิ่งที่ฉันปรารถนาและฉันจะทำสิ่งที่จำเป็นต่อการบรรลุความปรารถนาการค้นพบจุดหมายของชีวิตเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การขวนขวายมันเป็นสิทธิ์ที่เราได้รับมาแต่เกิดอย่าให้หัวสมองมาขัดขวางเรามหาตมะคานธีกล่าวเอาไว้ว่าในโลกนี้มีปีศาจเพียงอย่างเดียวคือสิ่งที่กำลังพลุ่งพล่านในหัวใจเราตรงนั้นต่างหากคือสนามรบของเราการเข้าถึงเงามืดคือการเปิดหัวใจเพื่อสร้างสันติกับปีศาจภายในตัวเราด้วยการโอบรับความกลัวและความอ่อนแอแล้วค้นพบความเมตตาต่อความเป็นมนุษย์ในตัวเราจงมอบของขวัญจากหัวใจให้ตัวเราทันทีที่เปิดหัวใจตัวเองเราจะเปิดหัวใจให้คนอื่นด้วยเราเป็นที่รักเราควรค่าพอเราดีพอจงเชื่อมั่นภูมิปัญญาภายในตัวเองและเชื่อมั่นว่าแก่นแท้ของเรานั้นมีคุณงามความดีอยู่มองให้ไกลกว่าข้อจำกัดที่คิดไปเองและตั้งปณิธานว่าจะมีชีวิตตามที่ใจปรารถนาเผชิญหน้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วทำให้มันดีขึ้นเปิดโอกาสให้ตัวเองมีพร้อมทุกอย่างเพราะเราควรค่าพอขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ด้านมืดของผู้ตามหาแสงสว่างขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ